สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ยังติดตามต่อเนื่องนะครับกับวงการศรีกากีครับอย่างนี้ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนและผมขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ 200,000 กว่านายนะครับส่วนใหญ่นะก็ยังเป็นที่พึ่งของประชาชนอยู่นะครับแต่อาจจะมีแค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะที่ตอนนี้มีปัญหาทำให้ภาพรวมของตำรวจในสายตาของประชาชนก็อาจจะอยู่ในยุคที่ถือว่าต้นทุนต่ำแล้วเราจะแก้ยังไงผมว่าตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดของตำรวจเนี่ยมันเริ่มต้นจากบุคคลไม่กี่คนที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่าแต่จริงๆถ้ามองลึกๆลงไปมันทำให้เห็นถึงโครงสร้างทำให้เห็นถึงปัญหานะครับในภาพรวมใหญ่และเราจะช่วยกันนะสะท้อนเรื่องของปัญหาของวงการตำรวจออกมาในมิติไหนได้บ้างเพื่อที่จะพัฒนาและทำให้ตำรวจที่เป็นที่พึ่งของประชาชนเป็นที่พึ่งของประชาชนได้จริงๆผมขอแนะนำก่อนนะครับ2ท่านตำรวจนะฮะท่านหนึ่งนี่คือรุ่นใหญ่นะครับท่านผู้การแต้มนะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับข้างๆท่านครับท่านพันตำรวจโทธีรวัตรปัญญาธรรมกุลนะฮะหรือว่าสารวัตรโอ๊ตนะครับเลขานุการประจำกมทความมั่นคงครับสวัสดีทั้ง2ท่านครับครับส่วนซ้ายมือของผมครับท่านสสท่านนี้ฮะก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนะครับคุณผู้ชมครับท่านเป็นสสกทมและรองเลขาธิการพรรคประชาชนนะครับท่านปิยรัตน์จงเทพหรือว่าสสโตโต้ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้เนี่ยฮะท่านผู้การแต้มเกษียณมาพักใหญ่ๆแล้วนะฮะแต่ก็ยังคุกคีอยู่ในวงการนะฮะแล้วก็ให้ความคิดเห็นต่างๆนานาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจด้วยนะครับแต่ผมขออนุญาตข้ามท่านไปก่อนตามสบายเพราะว่าผมเมื่อวานนี้รุ่นใหญ่นั่งอยู่ในรายการนะฮะท่านวิรุธนะครับวันนี้รุ่นน้องรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เอาอย่างนี้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสำหรับตำรวจรุ่นใหม่อย่างสารวัตรโอ๊ตเอาความรู้สึกตอนนี้เลยฮะเป็นยังไงเอาความรู้สึกไหนก่อน ความรู้สึกที่มีการออกมาเปิดเผยเรื่องราวต่างๆนานาและคุณก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ออกมายืนหยัดว่าผมรับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นครับคุณไม่ห่วงเรื่องของอนาคตของตัวเองเลยเหรอฮะก็เอาพูดตรงๆคนก็หลายคนก็บอกทำไมกล้าผมบอกผมไม่กล้าผมกลัวผมกลัวกลัวอะไรผมก็กลัวเรื่องทั้งความก้าวหน้าในอาชีพการงานกลัวทุกอย่างนะครับแล้วก็แต่สิ่งที่ผมกลัวมากกว่าก็คือกลัวลูกผมเนี่ยจะได้สังคมแบบนี้ส่งต่อสังคมแบบนี้ให้ลูกคือวันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีในการออกมาพูดออกมาเรียกร้องเนาะซึ่งผมก็คิดว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าบรรยากาศตำรวจในตอนนี้ครับผมก็รู้สึกมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะในฐานะตำรวจเนาะแล้วก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของหลายๆท่านเองครับคือมันเป็นบรรยากาศที่เถียงกันไปเถียงกันมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าตำรวจเราก็ปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้วเรามีกฎหมายเป็นหลักถ้ามันมีการปฏิบัติตามกฎหมายบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมผมว่าปัญหาก็ไม่ได้เกิดอะไรครับคุณโตมาในแฟลตตำรวจใช่ครับผมเป็นลูกตำรวจชั้นประทวนถูกต้องไหมฮะถูกครับการซื้อขายตำแหน่งไม่รู้นะคุณเคยได้ยินในเรื่องเล่าในอดีตจากยุคของคุณพ่อจนมาถึงยุคตัวเองมันมีอยู่ก็ผมได้ยินมาแล้วกันแต่ตั้งแต่ผมจบจนถึงทุกวันนี้ผมไม่เคยเสียเงินเสียทองกับเรื่องพวกนี้นะครับก็เราก็ใช้แรงใช้การทำงานนะครับแล้วก็จนได้รับการแต่งตั้งโปรโมทเป็นสารวัตรอะไรตอนนั้นเพราะตอนขึ้นเราก็ขึ้นในเวรผู้จัดการแล้วก็ได้ไปมีโอกาสติดตามผู้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่ว่าถามว่าซื้อตำแหน่งของผมอ่ะก็ได้ยินมาแต่ว่าประสบกับตัวเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีมาคนมาติดต่อแล้วก็ไม่มีตังค์ด้วยครับเอาตรงไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นคุณเติบโตมาในการหน้าที่การงานตัวเองโดยที่ไม่ต้องจำเป็นต้องเสียเงินสักบาทสักตังค์ในการขึ้นตำแหน่งไม่มีของผมมันไม่มีท่านผู้การครับมีจริงหลายคนยืนยันซื้อขายตำแหน่งแต่สุดท้ายถามหาหลักฐานอยู่ไหนคืออย่างนี้ไอการโจทย์จันทร์ว่าซื้อขายตำแหน่งเนี่ยว่ามีจริงหรือไม่จริงผมพูดให้ฟังว่ายุคอดีตพวกผมนะมีเขาเอางานจับใครอย่างผมนี่สมัยก่อนผมเป็นสารวัตรเป็นสอบสวนเป็นสืบสวน
จริงๆถ้าผมไม่มีเรื่องนะครับ ยังไงผมก็เป็นผู้บัญชาการนครบาลเพราะลายผมไปงั้น แล้วก็ไม่มีใครห้ามได้ด้วย ผมใครเป็นผู้การนครบาลหนึ่งหรือผู้การเหนือสมัยก่อนต้องเป็นผู้บัญชาการหมดนครบาลหมดเข้าใจไหมแต่มันมาเปลี่ยนมันมายุค ไหน นักการเมืองอยู่ยุค2 ยุคที่ทำให้องค์กรตำรวจตกต่ำมาก อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ ยุคหนึ่ง ด้วยความเคารพท่านกำลังบอกว่าในยุคการเมืองเหรอฮะความหมาย ยุคการเมือง คือ การเมือง คือตำรวจ เข้าไป ที่ทุกวันนี้ที่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าการ การเมืองเขาไปแทร ก กไงก็นักการเมืองเขาไปแทรก โอเคฮะเชิญฮะเชิญ ผมไม่ได้บอกถ้าคุณก็รู้อยู่แล้วยุคไหน เอาว่ายุคนั้นเนี่ยขนาดจะตั้งผู้กำกับจะแต่งตั้งผู้กำกับเนี่ยมีรองผู้กำกับเนี่ยเดินทางไปฮ่องกงเนี่ย400-500 คนเพื่อสพาไปดูตัว เดี๋ยวนะ อ้าว ไปฮ่องกงเพื่อให้ไปดูตัว ให้ไปดูตัวว่าคนเนี้ยจะให้มาเป็นผู้กำกับในพื้นที่เราดูแลเรื่องการเลือกตั้ง แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้รองผู้กำกับที่ไปกับสสนั่นมันไปจ่ายเงินกับผู้บัญชาการตำรวจพบตรว่าไม่ใช่ มันก็จ่ายให้ไอ้สสนั่นแหละไอ้สสนั่นเอาเงินไป แล้วก็พึงนี้ก็ใกล้ชิดที่ศูนย์อำนาจกันก็ขอผู้ใหญ่นายกหรืออะไรต่างๆไอ้พรรคไอ้สีไอ้ยุคนั้นน่ะก็บอกเลยมึงไปอยู่โน่นไปอยู่นี่คุมเลือกตั้งตรงนั้นตรงนั้นตำรวจเนี่ยเสียมาตั้งยุคนั้น และต่อมาก็มาอีกยุคยุคธมินนี่ครองอำนาจหลายปีมากประมาณ8 ปีนี่ซื้อขายตำแหน่งแบบล้วนๆไม่ได้ซื้อขายตำแหน่งอย่างเดียวยังจ่ายเงินป้องกันตำแหน่งอีก มีป้องกันตำแหน่งแชมป์ แล้ว จะต้องจ่ายเพื่อป้องกันตำแหน่งแชมป์อย่างเงี้ย คุณน่ะไปเช็คเลยว่าใครแล้วเขาลือทั้งประเทศลือทั้ง ท่านผู้การผมไม่ได้กวนนะแต่คือลืออย่างเดียว ไม่ใช่ลือ มีหลัก ทั้งทุกหลักฐานไปถามตำรวจรู้อ่ะน้องนี่ยังถามว่ายุคทบินยุคไหนอ่ะถ้าเขาก็กล้าบอกอ่ะแต่เราไม่บอก เราไม่บอก แต่พูดให้ฟังอ่ะ โอเค แต่ทุกคนเนี่ยไม่เอายุคเนี้ยมาพูดเลยไม่เอายุคทมินมาพูด ครับ ยุคทมินนี่แสบที่สุดชั่วที่สุดกินเงินตำรวจมากที่สุด ฮะ ไอ้อย่างเงี้ยเอาเปรียบมากที่สุด คือเป็นที่รู้กันในวงการ แล้วถ้าเอางี้ดีกว่า อ่า ถ้าเขาจะเอาลูกน้องไปอยู่ตรงนี้นะ ฮะ เขาเอาส่วนกลางเนี่ยไปจับแล้วให้ตั้งย้ายแล้วเอาคนของเขาไปอยู่นี่คุณจำไว้ไอ้คนเนี่ยไม่มีใครเปิด เดี๋ยวเรายังไม่ต้องเปิดก็ได้นะฮะท่านนะ อะไรผมจะเปิด อย่าเพิ่งเปิดก็ได้นะเอาเล่าแค่สตอรี่แบ็คกราวด์ ไอ้คนเนี้ยไอ้เนี่ยลองไปเช็คดูดิว่าใคร แล้วสารวัตรโอ๊ตพยักหน้าเมื่อกี้นี่คือเห็นด้วยกับตรงนี้ฮะหรือมีข้อมูลตรงกันเหรอฮะ กำลังฟัง เข้าใจอยู่ครับ โอเค กำลังนึกตามครับ เพราะฉะนั้นคือวงการตำรวจที่มีการซื้อขายตำแหน่งอย่างรุนแรงคือ2ยุคนี้ที่ท่าน สองยุคนี้ กำลังจะพูด แต่นี้พอมายุคบิ๊กต่ายมันมีพรบตำรวจปี 65ผมเนี่ยเป็นอนุกรรมการในการร่าง ฮะ กฎหมายตัวนี้ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยพรบปี 65ผมก็ไม่พอใจเท่าไหร่ ครับ เพราะเราเสนอไปเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้ ครับ แต่พอไปถึงฝ่ายการเมืองเพื่อสสนี่แหละเพื่อการเมืองเพื่อรัฐบาลไม่ยกผ่านให้บอกให้ไปแก้จึงได้ออกมาแค่นี้คือในการบริหารงานบุคคล ฮะ และมีคณะกรรมการอีก2 คณะเพิ่มมา ฮะ คือคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเหมือนศาลปกครองชั้นต้นมาอีก1 คณะ และอีกคณะหนึ่งก็คือคณะกลตลคณะการรับเรื่องราวร้องทุกข์ คือประชาชนได้รับความเดือดร้อนตำรวจมาร้องอันนี้ ฮะ แต่ถ้าตำรวจได้รับความเดือดร้อนแกล้งไปกพตล ตัวนี้ก็มีพรบนี้ขึ้นมา แล้วมีการเขียนในการแต่งตั้ง ครับ กฎหมายไว้พอสมควร อย่างเช่น คนจะเป็นพบตรต้องมี1 2 3อะไร ครับ คนจะขึ้นเป็นรองพบตร ครับ ต้องใช้ 100%หมายความว่าเรียงตามดับไหลเลยมึงแซงกันไม่ได้ อาวุโส ตรง 100% เป๊ะ ตรง เป๊ะเป๊ะไป โอเค ถ้ามาต่ำกับผู้บัญชาการจะใช้ ฮะ 33% ฮะ หมายความว่าใน100 คน อาวุโสไป 33% ฮะ อีก 67% ฮะ ไปว่ากัน ยกตัวอย่างเมื่อปีที่แล้ว กองบัญชาการนครบาลมีตำแหน่งว่างพุ่มกับ4 ตำแหน่ง 4 ตำแหน่ง คุณ33 ตำแหน่งไปเท่าไหร่ คนครึ่งหรือคนหนึ่งนั้นมีสิทธิ์ที่จะแต่งตั้งเรื่องความรู้ความสามารถและบวกอาวุโสอีกหน่อยด้วย3 คนใช่ไหมดังนั้น
พอพรบ65ออกมาเนี่ยมันก็เข้ารูปเข้ารอย อืม ขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แต่ว่าไอ้ว่าคือการซื้อขายตำแหน่ง ผมถามว่าคุณจำไว้เลยนะครับ สมมติว่าถ้าผมจะซื้อตำแหน่งเนี่ย ฮะ ผมจะเดินไปหาผบบอกผบช่วยผมหน่อยผมเอาตังค์ไปเนี่ยคุณกล้าเดินขึ้นไปไหมน้องนี่กล้าเดินขึ้นไปไหม โอ้ย แล้วนะไอ้ อย่า คน อย่าว่าแต่กล้านะเข้าถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่เนี่ยไอ้คนที่จะมาเนี่ยคือไอ้เพื่อที่นายหน้าไงไอ้เพื่อที่มาบอกเอาหน้า เอเจนต์ ฝาก เอเจนต์ ได้อันนี้มานี่ไงแล้วผมถามว่าไอ้คนที่มาเนี่ยเหมือนยกอย่างสสเนี่ยสสเอาเงินไปให้ผบป่ะ ฮะ ไม่มี แม่กินหมด โอเค ส่วน2 ยุคที่มีผมว่าคุณผู้ชมอยากรู้เหลยกันยุคนั้นคือยุคอะไรเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจะค่อยๆ บอก น ผม วด มาเดี๋ยว ติดตามต่อไปเรื่อยเดี๋ยวจะค่อยๆนวดเพื่อจะได้ และยุค ข้อมูล ยุคทมินนี่นะ ฮะ ไม่ได้ทำคนเดียว โอ้ยโอเค มีตระกูลร่วมทั้งตระกูลเลยนะ หากินซื้อขายกันนะ มีตระกูลด้วยคุณผู้ชมเอาละเดี๋ยวคงได้ติดตามในการนวดของผมไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ติดตามอย่างใกล้ชิด แต่ขอตัดภาพมาที่สสโตโต้หน่อยนะครับ ในฐานะที่ได้เป็นโฆษกกรรมาธิการความ ครับ มั่นคงด้วยนะครับ ครับ เอาผมมองข้ามไปเลยนะมองข้ามไปข้างหน้าเลยนะครับ ครับ อีก5 ปี 10 ปีวงการตำรวจจะปฏิรูปได้อย่างประสบความสำเร็จหรือเปล่าฮะ คือจริงๆ ก็ต้องอย่างที่ผู้การแต้มเขานำเรียนว่าปี 65 เนี่ยเป็นการถือว่าเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของวงการตำรวจแล้วนะ ครับ จริง ๆ ร่างของอาจารย์มีชัยถ้าใครอ่านเนี่ย อือฮึ ผมยังชอบเลยนะ บางทีปฏิรูปเยอะมากนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นอย่างที่ท่านผู้การแต้มว่านะมันมีการไปปรับไปแปรยติกัน ตอนนั้นก็คงจะต้องช่วงปี 62 63อ่ะช่วงสมัยรัฐบาลลุงตู่นะฮะ ครับ ก็ฉะนั้นผมคิดว่าอีก 5 ปี 10 ปีเนี่ยสถานการณ์เวลาเนี้ยตอบชัดเจนเลยว่า แม้พรบปี 65 ดูเหมือนจะเป็นความหวัง แต่สุดท้ายแล้วก็พบแล้วว่ามันเป็นทางตัน ทางตันก็เพราะว่าอะไร เพราะเมื่อกำหนดว่าผู้จะขึ้นเป็นผบตรได้เนี่ยจะต้องมาจากอาวุโส 100%ก่อนจะมาเป็นผบตรก็ต้องผ่านกระบวนการตามเกณฑ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ยวิธีการง่ายนิดเดียวถ้าเขาจะไม่ให้ใครเป็นผบตรก็อย่างที่บอกก็สกัดขาเลยก่อนได้ขึ้น ก็สกัดกันเลย เอาเข้าปปชเอาคดีทางวินัยเอามา ก็จะมาสกัดกันแบบนี้ แล้วมันก็จะวนเวียนเป็นงูกินหางแบบนี้อีก ผมเชื่อว่ามันจะเกิดปัญหาแบบนี้อีก มันจะไม่แค่จบแค่ยุคนี้ ฉะนั้นเรื่องเนี้ยผมเองก็กังวลว่า ถ้าเราไม่แก้พรบตำรวจ 65 ใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง ปรับปรุงให้มันดีขึ้น ปรับใหม่ เอาเกณฑ์อะไรก็แล้วแต่มานั่งคุยกันใหม่ แล้วดูสิว่ามันจะพอเป็นไปได้ไหม เพราะผมกังวลอย่างที่บอกฮะ ถ้าเมื่อไหร่มันไปถึงจังหวะที่ว่าจะต้องมาพิจารณาคุณสมบัติกันอีกรอบเนี่ยสมมุตินะ เอาว่าคนเนี้ยมีคุณสมบัติถึง ผมก็หาจังหวะไปร้องปปชไปร้องหน่วยงานอิสระต่างๆกลไกต่างๆ การแกล้งกัน มันก็ไม่จบ คือเรื่องเนี้ยผมคิดว่ามันมีช่องโหว่อยู่เดี๋ยวต้องไปดูกันดีๆครับอนุกรรมาธิการของผมได้ศึกษาไว้แล้วก็เห็นปัญหาเรื่องนี้อยู่พอสมควรครับเดี๋ยวยังไงเล่าให้ฟังต่อ จะมีทางออกใช่ไหม คือมีทางออกก็คือว่าเรา ย้ำนิดนึงได้ไหมครับว่าถ้าทางออกสักหนึ่งทางว่าเราจะปรับยังไงได้ไหมฮะ คือถ้ามองภาพรวมใหญ่นะ ตอนนี้เราไปดูตำรวจญี่ปุ่นนะตำรวจญี่ปุ่นเนี่ยน่าสนใจฮะ ยังไง เขาแยกอำนาจตำรวจส่วนกลาง กับตำรวจส่วนพื้นที่ออกไปเลยตำรวจส่วนพื้นที่ก็คือถ้าบ้านเราก็เรียกจังหวัดนะฮะที่เราเข้าใจว่าเดี๋ยวตำรวจจะไปขึ้นกับผู้ว่าไปขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่ตำรวจก็เป็นตำรวจนั่นแหละ แต่ว่าภายใต้ของจังหวัดนั้นน่ะเขาจะเติบโตในจังหวัดนั้น และดูแลคนในจังหวัดนั้นเลย โดยที่ไม่ต้องมาวิ่งเต้นกับตำรวจส่วนกลาง เพื่อเข้ามามีอำนาจ ต่อไปนี้ผบตรจะไม่มีอำนาจแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจในจังหวัด จะเป็นตำรวจจังหวัดของเขาเลยนะ ผม ต่อ ฟั ไป งตามผมฟัง ครั ตาม บ ผมฟังตาม ผู้การจังหวัด ถ้าสมมุติว่าชื่อผู้การจังหวัดอยู่นะฮะ อ่า จะเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในจังหวัดนั้น เป็นตำรวจในจังหวัดนั้น และจะไม่มีใครอยากขึ้นผบตร เพราะว่าไม่มีอำนาจแต่งตั้งโยกย้าย จะไม่มีใครวิ่งเต้นขึ้นผบตรเลย นี่คือรูปแบบของตำรวจที่เราเรียกว่ากระจายอำนาจ ต่อไปเนี้ยเราอิงตามนโยบายที่อนาคตประเทศไทยอาจจะมีการกระจายอำนาจตามจังหวัดต่างๆ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการเลือกตั้ง แบบที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร แล้วตำรวจก็จะไปขึ้นตรงกับหน่วยงานที่เรียกว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง โอเค ก็เหมือนกับนายกเล็กนายกที่มาจากประชาชนเลือกมา เพียงแต่ว่านโยบายหลักทั้งหมดเนี่ยยังมาจากสำนักงานตำรวจอยู่ ตำรวจแห่งชาติ เพียงแต่ว่าผู้ที่ทำหน้าที่บริหารนั้นน่ะไม่ได้มีหน้าที่แต่งตั้งโยกย้าย เป็นเพียงผู้กำกับนโยบาย ส่วนอำนาจจะไปอยู่ที่ผู้การจังหวัดอย่างที่บอก ใช่ครับ
เพราะท่านจะเข้าใจพื้นที่ของท่านดี ใช่ครับ ถูกต้องไหมฮะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกย้ายข้ามจังหวัด ข้ามห้วย ข้ามห้วยข้ามหนองไปไหน นี่คือหลักการก่อนนะฮะ หลักการ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างนี้ในวันข้างหน้าจริงๆหรือเปล่าเราไม่ทราบ ใช่ครับ แต่ว่าหลักการคิดแบบนี้ท่านผู้การแต้มคิดเห็นอย่างไร ครับ สารวัตรโอ๊ตคิดเห็นอย่างไรขออนุญาตนะครับผมต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับสารวัตรโอ๊ตด้วยความเคารพครับ เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ครับ ที่ตอนนี้หลายพื้นที่นะมีการเปล่งวาจาแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นคำสั่งมาหรือไม่ในฐานะที่คุณยังเป็นตำรวจอยู่ถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ พักสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาฟังสารวัตรโอ๊ตนะครับผู้การแต้มด้วยในประเด็นนี้สักครู่เดียวครับถกไม่เถียงครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน เป็นตำรวจของประชาชน และพวกเรา และพวกเรา ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน ตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมาย และพิทักษ์รับใช้ประชาชนมิใช่องค์กรอาชญากรรม นี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะฮะในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยนะครับหน้าสถานีตำรวจนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับยังอยู่กับท่านสสโตโต้นะฮะแล้วก็ท่านผู้การแต้มแล้วก็สารวัตรโอ๊ตนะฮะเดี๋ยวพูดคุยกันต่อก่อนที่จะไปประเด็นนี้นะครับเรื่องของพวกเราเป็นตำรวจของประชาชนไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมคือผมอยากทราบจริงว่ามันมีกระบวนไม่ใช่กระบวนอย่าเรียกว่ากระบวนการมีคำสั่งลงมาหรือเปล่าอย่างเป็นทางการว่าเราจะต้องทำแบบนี้นะจะต้องออกมาเปล่งวาจาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าตำรวจคือที่พึ่งของประชาชนก่อนที่จะไปประเด็นนี้ท่านสสโตโต้ผมทวนนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะให้ผู้การแต้มได้อธิบายเพิ่มเติมกับหลักคิดของท่านสสโตโต้ว่าถ้าจะแก้ปัญหาที่โครงสร้างก็คือกระจายอำนาจถูกต้องไหมฮะกระจายอำนาจครับ ถ้าผมสรุปแบบง่ายๆก็คือว่าให้แต่ละจังหวัดมีอำนาจในการบริหารจัดการของแต่ละจังหวัด ครับเป็นหน่วยรับงบประมาณตัวเองด้วยอันนี้คืออนาคตนะฮะคือทุกคนก็จะได้ไม่ต้องไปวิ่งเต้น ใช่ครับ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะลงพื้นที่ต่าง สอบบรรจุมาปุ๊บบรรจุจังหวัดไหนอยู่จังหวัดนั้นโตเป็นผู้การจังหวัดนั้นเลย ๆนี่คือหลักคิด หลักคิดครับซึ่งรายงานเนี้ยเป็นรายงานของอนุกรรมาธิการปฏิรูปศึกษาการปฏิรูปตำรวจแล้ว ฮะ ของกรรมาธิการของคุณโรมนี่แหละ ฮะ แล้วสภาก็รับรองแล้วด้วยเมื่อวันที่ 2 ตุลาที่ผ่านมา โอเค ได้รับเสียงชื่นชมจากทุกพรรคการเมืองเลยนะครับ โอเค ครับว่ารายงานนี้สมบูรณ์ ได้รับรองจาก สภาครับ โอเคงั้น ครับ ท่านผู้การครับเสริมนิดนึงฮะในประเด็นนี้ท่านผู้การคิดยังไงฮะในการที่จะกระจายอำนาจออกไป จริงๆอ่ะเมื่อกี้ที่พูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ไปดูงานญี่ปุ่น จริงๆระบบของเรากับญี่ปุ่นนี่เหมือนกันคล้ายกันมาก แต่ที่มันไม่เหมือนกันคือคน คือคนญี่ปุ่นคนตำรวจเขาไม่เหมือนกับตำรวจบ้านเรา คือคนที่มันเสียทุกวันนี้ไม่ใช่องค์กรตำรวจเสียมันเสียที่คนผมย้ำเลยว่าเสียที่คนทีนี้ผมเคยพูดเรื่องกระจายอำนาจ ครับ เรามีพบตรหรืออธิบดีเนี่ยทำไมก็เรียกอธิบดีมีอธิบดีเดียวส่วนกลาง ผมเคยเขียนแล้วก็เคยมีสวมีนักการเมืองเอาให้ผมเขียนข้อมูลไปให้ ผมบอกต้องตั้งอธิบดีเนี่ย9 ภาคให้เท่ากันหมด ภาคกลางในกรุงเทพคุณดูแลกรุงเทพไปแล้วก็ดูแลเรื่องไอ้เพื่อหน่วยเป็น10 ภาค โอเค กรุงเทพแล้วก็ดูหน่วยที่เช่น191ดูแลอะไรที่มันไม่ได้ขึ้น กับจั สั ง ง หวั กั ด ดกับ พื้นที่ กองบัญชาการ โอเค ก็ตั้งไป อันนี้เป็นส่วนกลางไว้เวลากองบัญชาการไหนผิดเอาหน่วยนี้ไปจับทำแบบ FBI ของอเมริกา โอเค อันนี้ รับทราบ 2อธิบดีภาคก็คืออธิบดีภาคหนึ่งรับตำรวจเองอย่างที่ท่านพูด รับตำรวจเองมีงบประมาณของตัวเองอะไรตัวเอง ครับ แต่ถ้าไปจังหวัดถามว่าดีไหมดี แต่ถามว่าเวลาคุณจะรับตำรวจจังหวัดหนึ่งเนี่ยถ้ารับจังหวัดของตัวเองเนี่ยทุกเรื่องตำรวจเนี่ยมันขาดแค่สัก100 คนหรือบางที50 คน คุณจะรับตำรวจเนี่ยมันจะยากมาก แต่ถ้าเป็นภาคเนี่ยรวมภาคและโตในภาคนั้น ถ้าในจังหวัดนั้นเนี่ยเวลากระทำความผิดเนี่ยมันก็จะวนอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าภาคนี่มันไปอีกไกลเลยนะเราว่าวิธีการลงโทษดังนั้นผมว่าเอาภาคแล้วมีงบประมาณของตัวเองนะรับตำรวจเองออกกฎหมายเองนะต้องออกกฎหมายได้นะถ้าทำจริงๆอ่ะเห็นไหมอย่างเช่นตำรวจต่างประเทศเขานุ่งเกงขาสั้นนะบางรัฐ บางนี่จริงใช่ไหม จริงครับ บางรัฐเขาไม่ให้พกปืนนะ ฮาวาย บางรัฐพกปืนเนี่ยเป็นความเห็นของตำรวจ ดังนั้นต้องให้สิทธิ์ตัวนี้ ให้อิสระในการที่จะบริหารจัด ใช่ การในแต่ละ ตำรวจเนี่ย พื้ที่ จะ ข เป็ อน ง คนออกกฎหมาย ไปร่วมกับประชาชน ไปร่วมกับสสในพื้นที่ เพราะตำรวจนี่จะรู้เลยว่าอาชญากรรมมันจะโตยังไงอะไรตรงไหนมียังไง นี่ต้องให้อำนาจอย่างนี้ คือกระจายต้องกระจายอย่างนี้ จะแก้ปัญหาได้ไหมครับผมถามเงินโอเค แก้ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะอะไร มันแก้ได้เพราะอะไร เพราะอะไรฮะ เพราะหนึ่งมันไม่ไปขึ้นตรงแล้วไอ้ขึ้นพอไม่ขึ้นตรงเนี่ย คุณจะมาฟังแต่นี้อย่างเดียวไงเขาได้คิดก็เองผู้บัญชาการเนี่ยทุกคนผู้บัญชาการภาคหนึ่งเนี่ยจะรู้เลยว่าตรงไหนมีแหล่งอาชญากรรม จังหวัดไหนเป็นยังไง จังหวัดไหนเป็นยังไงรู้เลย แต่ข้างบนนี่ไม่รู้นะ ต้องรอรับรายงาน แต่มันจะไม่เป็นการเขาเรียกว่าพอกระจายอำนาจ แยกกันดิ เสร็จปุ๊บ แยกกัน พอเสร็จปุ๊บก็เท่ากับว่าจังหวัดนั้นก็จะมีอำนาจมาก หรือภาคนั้นจะมีอำนาจมากใน มากเนี่ย พื้นที่ของตัวเอง มันจะไม่ แต่ สร้างปัญหาขึ้นมาเลย ไม่ ฮะ มี ในการเมือง เพราะ
จังหวัดหนึ่งเนี่ยขึ้นกับผู้ว่านะคุณว่าทุกวันนี้ตำรวจเนี่ยทำงานตามคำสั่งของผู้ว่านะยกเว้นการแต่งตั้งโยกย้ายนะไม่มีใครรู้นะเวลาประชุมเนี่ยคนที่นั่งบนหัวโต๊ะนี่คือผู้ว่านะ ผู้ว่าราชการจังหวัด ศาลหัวหน้าศาลอัยการตำรวจในอำเภอเขตอยู่ข้างล่างหมดนะรับนโยบายจากผู้ว่าไปนะเพียงแต่ไม่มีการแต่งตั้ง ผู้ว่าก็แต่งตั้งทหารไม่ได้พัฒดีเขามีอะไรทหารจังหวัดนะ โอเค ไปก้าวไก่เขาไม่ได้ แต่สั่งงานได้ คุณจะของงบประมาณอะไรต่างขอผู้ว่าหมด เพราะฉะนั้นท่านผู้การแต้มเห็นด้วยกับแนวทางประมาณนี้ เห็นด้วยแต่ว่าถ้าร ายละเอียดค่อยว่ากัน จังหดเนี่ยผมว่ามัน เล็กไป เล็กไป อันนี้เดี๋ยว ถ้าภาคเป็นอธิบดีเลย โอเค แล้วมึงไม่ต้องแย่งกันเป็นอธิบดี โอเค มันโตกันตรงในภาคนั้นแหละ เดี๋ยวราย อธิบดี อย่างที่ผมเรียนไปนะท่านโตโต้ ทำแบบ เสนอ ศาล มา แบบอัยการเลย แต่รายละเอียดสุดท้ายสุดจะออกมาเป็นไงเรายังไม่ทราบ ครับ ถูกต้องไหมแต่หลักการตรงนี้อ่ะ ใช่ครับ คนรุ่นใหม่ อ๋อโอเคก็ คิดยังไงฮะกับหลักการนี้ ก็ถ้าสืบเนื่องนะในฐานะคนทำงานนะครับ เราก็จะพบว่ามันก็จะดีในเชิงของงบประมาณ เพราะว่าวันเนี้ยเอาถ้าผมยกตัวอย่างจริง ๆ เลยแล้วกันเนาะรถยนต์รถมอไซค์สายตรวจอะเราเป็นรถ CBR รถคันใหญ่ ๆ ผมก็เคยอยู่ลุมพินีอยู่ทองหล่ออท่านก็รู้ว่ารถติดเอา CBR ไปตรวจได้ไหมฮะมันก็ไม่ได้ กว่ามันจะทะลุ โอ้โห ไปได้ มันแทรกแซะมันซอกแซกไม่ได้เพราะผมเป็นคนขับแล้วมันใหญ่มากเลย แล้วเรื่องเครื่องแบบอีกเครื่องแบบตำรวจเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็ชุดตำรวจเนี่ยใช้ทั้งปฏิบัติงานทั้งอำนวยการเนี่ยมันก็ไปมันยากครับคือถ้าคุณขับบิ๊กไบค์อ่ะคุณต้องมีชุดอีกแบบแล้วอ่ะนะครับแม้กระทั่งหมวกอะไรอย่างเงี้ยครับหมวกกันน็อกตำรวจหรืออะไรเงี้ยถ้ากระจายอำนาจลงนะครับตำรวจสามารถออกแบบในของตัวเองได้มันเหมือนเทเลเมดอะครับสูตรก็ต้องตัดเฉพาะตัวใช่ไหมภาคอีสานก็มีธรรมเนียมอีกอย่างหนึ่งภาคใต้อีกอย่างหนึ่งภาคเหนืออีกอย่างหนึ่งภาคกลางอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงบประมาณเวลาตำรวจขอขึ้นไปอะครับมันจะยิงตรงยิงสั้น มันจะจบอยู่แค่จังหวัดกับภาคอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับมันก็จะได้อุปกรณ์ที่มันตรงกับเขา บริหารจัดการได้ง่ายกว่า ใช่อย่างเช่นเมื่อกี้ท่านผู้การแต้มพูดถึงกางเกงขาสั้น ผมได้มีโอกาสไปฮาวายมาตำรวจที่นั่นก็กางเกงขาสั้นครับกางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นเสื้อคอโปโลใช่ครับเขาก็ดูดี ก็ดูดีครับอาวุธเต็มมือไม่จำเป็นนะครับที่ว่าต้องเครื่องหมายเต็มอกไม่มีประโยชน์ครับ เรามีอาวุธครบให้เต็มดีกว่าครับนะครับ ขออาวุธมากกว่าเครื่องหมาย เนี่ยถ้ากระจายอย่างน้องพูดอ่ะเพราะอย่างพัทยาเนี่ย ฮะ เราก็ต้องรูปแบบนี้ ครับ ใช่ไหม ใช่ครับ อย่างเมืองท่องเที่ยวบางทีท่องเที่ยวนี่ถึงเขาขับกินลมกันเนี่ยคุณไปบังคับใช้หมวกกันน็อกเนี่ยมันก็ไม่ได้ ดังนั้นจังหวัดนั้นภาคนั้นเขาก็จะออกกฎเองว่าอย่างนี้เหมือนอเมริกาเนี่ยบางที่พกปืนได้ บางที่พกปืนไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยเขาก็ออกกฎหมายเขารู้ว่าอาชญากรรมมันเกิดยังไงอย่างเงี้ยมันไม่ต้องมานโยบายจากรัฐไม่ต้องบายตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นที่ท่านสสโตโต้พูดก็คือจุดเริ่มต้นมันมีละ ครับ ถูกไหมฮะสำหรับในการปรับปรุง ใช่ครับ ใน เพราะว่า อนาคต เราก็ฟังจากพี่ๆตำรวจนี่แหละ มาสะท้อนในคณะอนุกรรมาธิการเราเชิญมาสพไกลๆเลยหนองมะโมงอย่างเงี้ย200 กว่าตารางกิโลเมตรอ่ะเรียกสนทองหล่อมาไม่กี่ตารางกิโลเมตร แต่ความแตกต่างเรื่องทรัพยากรต่างกันเยอะมากนะครับอย่างบางที่เขาบอกว่าอุ๊ยจัดซื้อมาทีรถตู้อ่ะให้กับทุกสน้อยกับทุกสพบางคนเขาไม่อยากได้รถตู้เขาอยากได้รถกระบะขับเคลื่อน4 ล้อเพราะมันถึงเข้าพื้นที่เขาได้ แต่ว่าด้วยคำสั่งจากคนคนเดียวอ่ะอนุมัติจัดซื้อมันก็ต้องรถตู้เหมือนกันทั้งประเทศ มันก็ไม่ตอบโจทย์พื้นที่อย่างเงี้ยครับอย่างที่ท่านผู้การแต้มก็พูดชัดเจนนะอย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวตำรวจมันควรจะมีสภาพความเป็นมิตร ความเป็นการต้อนรับเวลคัมนักท่องเที่ยว อาจจะใส่เสื้อสีฟ้าก็ได้ อาจจะใส่กางเกงสีดำสูทเป็นสูทก็ได้ แล้วแต่ออกแบบผมว่ามันจะตอบโจทย์ที่สำคัญก็คือว่าการแต่งตั้งโยกย้ายนี่สำคัญ เพราะทุกคนก็จะไม่ต้องวิ่งเต้นไปหาคนคนเดียวละทุกวันเนี้ยรายชื่อมาจากตั้งแต่ระดับใน 10 ไปจนถึงระดับรองผบตรเนี่ยก็ต้องให้คนคนหนึ่งดูเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับทุกวันนี้เป็นแบบนั้นนะครับต่อไปเนี้ยก็ไม่ใช่ละก็ต้องเป็นกระบวนการกระจายภายใต้ จะเป็นจัดการภายใต้อธิบดีภาคอย่างที่ท่านผู้การแต้มว่า หรือจะกระจายไประดับจังหวัดในอนาคต ถ้ากรณีที่ประเทศไทยมีการกระจายอำนาจอย่าง 100% แล้วทุกจังหวัดผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยอันนี้มันจะง่ายครับ ผมเล่า นิดเดียวครับ นิดนึงสมัยก่อนเนี่ยท่านอะไรเปาอินนะวิโรธเปาอิน วิโรธเปาอินเป็นผู้บัญชาการนครบาลนะครับ สวัสดิ์อมรวิวัฒน์เนี่ยเป็นผบตร ครับ อธิบดีจะฝากเด็กคนหนึ่งยังไม่ได้เลยนะ นั่นคือยุคก่อน ยุคก่อนเพราะว่า
ท่านวิโรจน์ต้องเอาคนทำงานหมดเลย โอเค ทุกคน อัน แย่ นี้ ง เป็นตัวอย่าง ทำงานหมดเนี่ยยกตัวอย่าง ได้ครับ คุณผู้ชมครับประเด็นที่ผมค้างอยู่ จะถามเลยนะครับว่าสุดท้ายสุดที่ตำรวจตอนนี้ยืนแถวกัน หน้าสพสนต่างๆ แล้วเปล่งวาจาตำรวจเป็นของประชาชนถูกต้องไหมฮะเป็นตำรวจของประชาชนแล้วก็เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมสงสัยเหลือเกิน เพราะว่าทีมงานของผมก็สังเกตคุณผู้ชมอาจจะสังเกตนะครับว่ามีการอ่าน มีคนนำเขาเรียกว่านำในการเปล่งวาจา ครับ ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ตรงเนี้ยเพราะเราก็ไม่เคยเห็นมันมีหรือเปล่าคำสั่งจากส่วนกลางว่าเอ้ยทุกสพให้ทำแบบนี้ในฐานะสารวัตรโอ๊ตก็ยังเป็นตำรวจอยู่ ครับ ตกลงคำสั่งนี้มันมีหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมต้องพักสั้นๆอีกแค่ครู่เดียวอดใจนิดเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับรวมถึงประเด็นที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะฮะเผยว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตัวกลางในการซื้อขายตำแหน่งเหมือนเป็นคนวิ่งอ่ะนักวิ่งอ่ะมันมีจริงใช่หรือไม่อย่างไรพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัด มุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่าย กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงนะครับ อยู่กับผู้การแต้มสสโตโต้และแน่นอนสารพัดโอ๊ตเอาตรงประเด็นแหละครับ ที่เขามีการปฏิญาณตน ว่าเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมและด้วยความเคารพนะฮะท่านเองก็โพสต์ถูกต้องไหมฮะ ครับ กลับกลายเป็นว่าคำสั่งที่ให้ตำรวจทั่วประเทศกล่าวคำปฏิญาณ พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม จะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ตำรวจดูแย่ลงไปอีก กราบเรียนผู้บังคับบัญชาให้ทบทวนนโยบายก่อนสั่งการครับ จากหัวใจตำรวจคนหนึ่งที่อาชีพเดียวกันกับท่าน
ครับ ตกลงมันมีคำสั่งมาเหรอฮะ ก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ครับ นะครับก็คือต้องบอกก่อนว่าการเคารพธงชาติเป็นเรื่องปกติของตำรวจ แน่นอน หลังจากเคารพธงชาติเราก็จะมีท่องอุดมคติตำรวจ ครับ มีท่องคำปฏิญาณตำรวจนะครับเป็นเรื่องปกติ ครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยคือมีการระดมแล้วกัน ให้ตำรวจอะที่ไม่ติดเวรยามทุกคนอะมาเคารพธงชาติของผมก็เพิ่งไปปฏิญาณมาวันอังคารที่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องแปลกแล้วกัน โดยที่ไอ้คำปฏิญาณเดิมมันไม่มีปัญหา แต่มันมีคำว่าพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมเข้ามา ผมเข้าใจนะครับถึงเจตนาที่ว่าจะมีการตอบโต้ เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตำรวจเราเนี่ยโดนกล่าวหาว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมก็เลยมีแนวคิดที่ออกมาตรงนี้แล้วก็ท่านผบตรเองก็ออกมาพูดเองว่าแล้วมันผิดอะไรที่ปฏิญาณเนี่ยอยากให้ตำรวจเรามีจิตสำนึก ผมก็มองว่ามันถ้าเจตนารมณ์มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปตอบโต้กับคนที่กล่าวหาเราว่าเป็นองค์กรอาชญากรรม ถ้าเราจะพิสูจน์ว่าเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมในตอนนี้เราต้องมีการดำเนินการแก้ไขตรงจุดนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการโต้เถียงแต่เพียงวาจาคือวันนี้การที่ตำรวจโดนกล่าวหาว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมมันเกิดจากการที่มีอดีตผบตรเข้าไปเกี่ยวข้องพร้อมกับตำรวจอีก200 นายเกี่ยวกับเรื่องสวยเรื่องเว็บพนันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันสืบเนื่องมาจากการที่กรตรเนี่ยชี้แล้วว่าเนี่ยมีเนี่ยความผิดทางอะไรวินัยอะไรเนี่ยครับซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยพูดไปในกรรมาธิการนะว่าถ้าโทษทางวินัยเนี่ยมันเป็นโทษร้ายแรงเนี่ยมันมีอยู่2อย่างคือปลดออกกับไล่ออกครับซึ่งวันนี้อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยตำรวจ200 คนเนี่ยคือใครเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตำรวจเนี่ยไปเกี่ยวข้องถึง200 คนมันเลยส่งถึงภาพลักษณ์กับตำรวจอีก 200,000 คนมันทำให้เสียหายการออกมาพูดเนี่ยครับผมเข้าใจแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำจริงๆเราควรจะมีการดำเนินการหรือไม่วันนั้นผมก็เลยแสดงความเห็นนะว่าถ้าเป็นอย่างเนี้ยเราสั่งพักราชการไหมเราสั่งเข้าสปก.ไปก่อนไหมคือมันสามารถตรวจควบคู่เราสามารถดำเนินการไปได้ครับ ทุกอย่างให้ควบคู่กันไปได้ เพื่อให้ตอบคำถามกับสังคมได้เพราะว่าถ้ามันไม่มีมูลนะครับมันไม่มีมูลกรตรเขาคงไม่ออกมาชี้หรอกครับนั่นแหละครับก็คือเปล่งวาจาก็เปล่งไปแต่ว่าต้องทำควบคู่กับการที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ใช่ครับ อันนี้คือมุมของ ครับผม สารวัตรโอ๊ตฮะท่านผู้การแต้มนิดนึงฮะสั้น คืออย่างนี้ ๆความคิดเห็นประเด็นยังไงฮะอันนี้ ก็อาจจะพูดให้ละเอียดนิดหนึ่งคือการเคารพธงชาติเนี่ยเป็นเรื่องปกติ โอเค มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ฮะ ทุก8 โมงเช้าเนี่ยปล่อยแถวจะเคารพธงชาติ ฮะ แล้วก็สมัยก่อนก็พวกรุ่นผมก็จะมาท่องอุดมคติ เช่นเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชนอดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากและลาภผลดำรงตนอยู่ในความยุติธรรมอะไรเงี้ยแต่นี้ตำรวจมันขาดไปคำหนึ่งก็คือที่บอกว่าไม่มากในลาภผล มันแก้ตัวนี้คำอุดมคติตัวนี้ไม่ได้อันอย่างอื่นเนี่ยตำรวจมันทำได้หมดอ่ะมันขาดตัวนี้มันถึงมีปัญหาตัวนี้ดังนั้นเมื่ออยู่โรงเรียนในร้อยผมก็อบรมโรงเรียนร้อยเราก็จะมีท่องอีกไงข้าพเจ้าจะจงรักต่อพดีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็จะปฏิญาณอย่างนี้เหมือนกันแต่อันเนี้ยถามว่าปฏิญาณอันเนี้ยมันผิดไหมมันไม่ได้ผิดถามว่าการแสดงออกหนึ่งอย่างน้อยมันก็เป็นก้าวเริ่มต้น โอเคท่านผู้การแต้มผมขออนุญาตนะครับพอดีจบทางทีวีเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์อยากให้คุณผู้ชมไปตามต่อนะฮะและยุคทมิฬที่เราโปรยตั้งแต่ตอนแรกยุคทมิฬคืออะไรยังไงและที่คุณอัจฉริยะออกมาเปิดเผยบอกมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนวิ่งนักวิ่งซื้อขายตำแหน่งคิดเห็นอย่างไรตกลงข้อมูลเป็นยังไงเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์ท่านสสโต้ครับ ครับสวัสดี ขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับ YouTube เทโรดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
นี้รู้สึกดีใจนะครับที่ผู้บังคับบัญชาระดับตรมาการประชุมกรรมาธิการมั่นคงเป็นครั้งแรกนะครับครั้งที่100แล้วก็มาทั้งรองผู้บัญชาการนะครับและท่านระดับผู้ช่วยนะครับรองเจเลนะครับพวกท่านนะครับเป็นรุ่นพี่ผมแล้วก็ผมเป็นแฟนคลับนะครับผมนับถือการทำงานของท่านนะครับผมอยากจะให้ท่านนะครับใช้โอกาสนี้ครับในการชำระบ้านของเราครับองค์กรตำรวจของเราคือผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันครับที่องค์กรตำรวจถูกกล่าวหานะครับว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับในเมื่อมีข้าราชการตำรวจไปพัวพันในทางคดีผมไม่ก้าวล่วงนะครับผมเชื่อว่าถ้าพวกท่านนะครับทำงานอย่างจริงจังมันเคลียร์อยู่แล้วครับหรือแม้กระทั่งเรื่องทางวินัยครับคราวนี้ประเด็นวันนี้ก็คือว่าผมต้องชื่นชมนะครับกรตรที่กล้านะครับชี้มูลความผิดนะครับร้ายแรงนะครับชี้มูลร้ายแรงเลยครับของท่านต่อศักดิ์อดีตผบตรซึ่งผมก็ไม่คิดหรอกครับว่าในยุคนี้จะมีใครกล้าทำนะครับรวมถึงแม้กระทั่งตำรวจอีก200 นายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ใช้โอกาสนี้คือโทษร้ายแรงเนี่ยมันมีอยู่2 อย่างอยู่แล้วนะครับก็คือปลดออกและไล่ออกแต่ประเด็นคำถามคือว่าณตอนที่ชี้มูลจนถึงตอนนี้ครับไม่ได้มีการดำเนินการอะไรต่อมันเลยเป็นคำถามต่อสังคมครับตำรวจ200 นายที่ยังรับราชการอยู่ควรจะโดนสั่งพักราชการแล้วหรือไม่ควรจะมีการเข้าไปสปก.แล้วหรือไม่เพราะรายชื่อที่ขึ้นมาเนี่ยบางท่านผมรู้จักให้แต่จบเลยหน้าที่เขาคือเก็บเงินครับผมพูดตรงเลยและก็เติบโตในเส้นทางการเงินไอ้สิ่งตรงนี้ครับเราจะปล่อยให้คนประเภทนี้ครับที่มีตั๋ววิ่งเต้นเส้นสายเก็บตังค์ให้ผู้บัญชาเติบโตจริงหรอครับผมเลยมองว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่พิสูจน์โดยการทำให้เห็นเป็นรูปธรรมครับท่านก็ขอเป็นกำลังใจให้คนทำงานครับกลับมาครับคุณผู้ชมถกไปถึงช่วงของออนไลน์นะครับที่เราเพลย์ภาพไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือที่ประชุมกมทใช่ไหมฮะกมทความมั่นคงนะฮะก็คือสารวัตรโอ๊ตนะครับก็ทางโลกออนไลน์ก็มีการชื่นชมในประเด็นนี้ที่ออกมากล้าพูดกล้าหวาดเสียวเนาะสิ่งที่พูดนะฮะคือก็ไม่จากลูกตำรวจโตมาในแฟลตตำรวจครับแล้วก็เดินตามสิ่งที่คุณพ่อปฏิบัติมาแล้วก็เดินตามคุณพ่อมานะครับก็อยากจะรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนผมพูดงี้ก่อนนะครับนะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยมีการซื้อขายตำแหน่งของตัวเองจนวันนี้ดำรงตำแหน่งพันตำรวจโทนะครับสารวัตรโอ๊ตแน่นอนยังอยู่กับผู้การแต้มนะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านพูดนะครับลองเปิดใจฟังนะในการวิเคราะห์ของท่านจากประสบการณ์ของท่านนะฮะในอดีตจนถึงปัจจุบันท่านคงเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะโดยเฉพาะที่ท่านบอกว่าเป็นยุคทมิฬในการซื้อขายตำแหน่งแต่งตั้งโยกย้ายซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านทักมาให้ยุคทมิฬมันยุคไหนวะ อยากรู้เหลือเกินเดี๋ยวจะค่อยๆนวดไปนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับท่านสสปิยรัตน์นะฮะหรือว่าสสโตโต้นะครับท่านเป็นสสกทมและรองเลขาธิการพรรคประชาชนนะครับก็เป็นประธานอนุนะในเรื่องของการขับเคลื่อนการปฏิรูปตำรวจนะครับแล้วก็ได้วางแนวทางว่าจริงๆตำรวจปัญหามันคืออะไรเราจะปฏิรูปหรือเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงก็ให้แนวทางเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่าเรื่องของการกระจายอำนาจซึ่งวันนี้เราถกกันนะเพื่อที่จะมองไปถึงข้างหน้าในอนาคตนะฮะไม่ได้เป็นการที่จะเข้าไปเป็นคู่ขัดแย้งใครใดทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมพูดเสมอนะว่าตำรวจใกล้ชิดประชาชนมากถูกต้องไหมครับท่านผู้การพูดตรงๆตำรวจต้องใกล้ชิดประชาชนมากอย่าลืมนะฮะทุกวันนี้ถ้าท่านมีปัญหาอะไรท่านโดนขโมยขึ้นบ้านท่านนึกถึงตำรวจก่อนคนแรกแล้วก็ไปแจ้งความจริงครับสิ่งนี้คือสิ่งที่มันยังคงอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นตำรวจ 200,000 กว่านายผมเชื่อนะครับส่วนมากแหละพร้อมที่จะให้บริการท่านแหละพร้อมที่จะรับเคสรับคดีท่านแต่ก็จะมีบางส่วนเหมือนกันนะที่ได้รับฟีดแบ็กกลับมาว่าเฮ้ยทำไมอย่างเงี้ยนะผมพูดอย่างนี้ก่อนรวมๆนะโดยเฉพาะถกไม่เถียงก่อนหน้านี้ที่เราทำประเด็นเรื่องของชาวบ้านหลายๆคดีเนี่ยก็จะพัวพันมีตำรวจเป็นสมการตลอดเลยนะครับอันนั้นอาจจะเป็นส่วนน้อยแต่ผมเชื่อว่าตำรวจเองก็คงไม่อยากจะให้ส่วนน้อยน่ะมาทำให้ส่วนใหญ่เป็นภาพที่แปดเปื้อนไปแล้วกลายเป็นว่าเป็นความรู้สึกไม่ดีของประชาชนก็อยากจะให้คุณผู้ชมลองเปิดใจฟังข้อมูลเราเอาฟังข้อมูลให้อย่าเพิ่งไปจับตัวบุคคลว่าคนนี้มาไม่ชอบอันนั้นคือสิทธิ์ของท่านผมเข้าใจแต่ลองฟังข้อมูลก่อนว่าเราจะแก้ไขปัญหาโครงสร้างของตำรวจนี้ไปข้างหน้าอย่างไรแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกท่านพูดจะเป็นประโยชน์นะฮะในหลายๆมิติแล้วก็เราก็คาดหวังอย่างเดียวว่าตำรวจจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงโดยที่ปัญหาต่างๆเหล่านี้มันจะค่อยหายผมไม่ได้บอกว่ามันสามารถที่จะแก้ไขได้ในถ้ามันสามารถดีดนิ้วแล้วหายไปเลยเนี่ย
นั่นคือธานอสใช่ไหมเจ๋งสุดแล้วแหละแต่ว่าโลกของความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น คุณผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้ แต่ในเวลาเดียวกันอยากให้คุณผู้ชมโหวตหน่อยไหมครับโหวตได้ไหมครับผมถามท่านแบบนี้เลย นี่เป็นคำถามที่ เอาแบบตรงๆอ่ะท่านสสดูอ่ะผมถามเนี้ยคุณเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับตำรวจหรือไม่ เคยไม่เคยไม่แน่ใจตอนแรกเนี่ยผมคุยกับทีมงานไอ้ข้อไม่แน่ใจนี่แปลว่าอะไร คือจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีคือเคยกับไม่เคยเลยอะนึกออกป่ะแต่ไอ้คำว่าไม่แน่ใจ แล้วทีมงานก็ให้ผมให้ข้อคิดที่ดีเหมือนกันนะไม่แน่ใจบางทีก็คือ เอ๊ะไอ้ที่เราโดนหรือว่ามันผิดที่เราอะคือเลยไม่แน่ใจว่าตกลงประสบการณ์นี้มันไม่ดีจากเพราะตำรวจหรือมันไม่ดีจากตัวเรา อันนี้คือไม่แน่ใจ หรือว่าอาจจะเคยผ่านมาแล้วลืมก็ได้ก็โหวตกันเข้ามานะซึ่งมีคนโหวตนะไม่แน่ใจนะครับอ่ะโหวตกันเข้ามาครับ3-4 พันกว่าโหวตแล้วนะฮะก็โหวตกันเข้ามาหน่อยเอาแหละพูดคุยกันต่อเมื่อกี้นี้ผมค้างอยู่กับท่านผู้การแต้มนะฮะเรากำลังวิเคราะห์ถึงเรื่องของการเปล่งวาจาใช่ไหมไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมท่านผู้การแต้มบอกว่ามันจะมีประโยคนึงอะไรนะไม่โลภมากอะไรนะไม่มาก ไม่โลภมากและลาภผลไอ้อันเนี้ยที่มันเป็นปัญหากับตำรวจเพราะมึงแก้ตัวนี้ไม่ได้เข้าใจไหมมันเลยเกิดปัญหาตัวนี้ตำรวจเนี่ยประชาชนเขาไม่เคารพไม่ศรัทธาระยะหลังแล้วก็ไม่เชื่อมั่นตำรวจมันก็เหมือนเป็นแผลอะพอแผลเวลาไปทำความผิดพอใครมาสะกิดแผลน้ำเหลืองมันก็แตกมันก็เหม็นมันก็ไปติดคนนั้นคนนี้ ครับ ดังนั้นไอ้เรื่องนี้เราต้องยอมรับว่าตำรวจมันมีส่วนหนึ่งที่ทำแบบนี้ ครับ แต่ถ้าบอกตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมเนี่ยผมเถียงเลย คุณรู้ไหมว่าปีหนึ่งเนี่ยตำรวจเอาทำสำนวนการสอบสวนปีละขีดผมว่าเป็นแสนคดี มีใครเห็นใจเขาไหมครับพนักงานสอบสวน ตอนนี้มีคนผู้เสียหายแจ้งคดีเว็บพนันวันละประมาณ10,000 คดี พนักงานสอบสวนเท่าเดิม ใครเห็นใจไหมครับ เอาผู้ต้องหาเข้าเรือนจำเนี่ยทุกวันเนี่ยที่เรือนจำไม่มีที่จะขังเนี่ยตำรวจเอาเข้านะครับถามว่าแล้วพวกนี้เป็นองค์กรอาชญากรรมไหมคำว่าองค์กรอาชญากรรมแสดงว่าตำรวจทุกคนเป็นอาชญากรผมถามว่าตำรวจตชดที่ดูแลชายแดนประเทศเนี่ยนั่นเป็นองค์กรอาชญากรรมหรือไม่ตำรวจโรงพักเนี่ยคุณพ่อทั้งเนี้ยลองถามเขาดูสิเวลาอยู่แฟลตเนี่ยอยู่แฟลตกันห้องซองใช่ไหม ใช่ อยู่6-7 คน ห้องซอง 6-7 บางที สตูดิโอ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานอยู่ในนั้น คนที่บ้านหลังนี้เป็นองค์กรอาชญากรรมไหมคือถ้าเวลาพูดเนี่ยมึงจะพูดแบบนี้ เพราะที่พูดแบบนี้มึงต้องไปดูตัวว่า2 ปีที่ผ่านมามึง2 คนเนี่ยทะเลาะกันนะและทะเลาะกันเรื่องความชั่วความไม่ดีนะอ้าว อันนี้ท่านผู้การพูดแบบตรงๆ ผม นี่เลย พูดตรง โอเค ๆก็2 ปีที่ผ่านมานี่ใครทะเลาะกัน ผมไม่รู้น และทะเลาะกัน ว่ใค เรื่องอะไร เรื่องอำนาจ ผม เรื่องผลประโยชน์ อ่า อ้าวแล้วมึงไปพอมึงขึ้นมามึงบอกว่าเนี่ยคือองค์กรอาชญากรรม ไม่ได้นะแล้วคุณสิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ย ผมพูดให้ฟังแล้วคุณเนี่ยเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยนะถูกกล่าวหาถูกไล่ออกด้วย แล้วคุณมาบอกว่า องค์กรตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรม ผมไม่ได้เอาข้างตำรวจหรอกแต่ให้ฟังให้มีสติ และให้คิดว่ามันควรจะพูดถึงอย่างไร แต่มันมีปัญหาจริงเนี่ยฮะ เอาก็จริงอ่ะก็ผมไม่ได้พูดว่าไม่จริง อ่า มันมีก็บอกผมบอกตำรวจเป็นแผลไงพอสะกิดมันก็มีน้ำเหลืองบอก เพราะตำรวจประชาชนไม่เชื่อมั่นเขาถึงต้องมีการปฏิรูปเรียกร้องว่าปฏิรูปไงมันถึงมี แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นองค์กรอาชญากรรมมันมีไอ้คนตำรวจเลวมี เราดีซะด้วย เอาตำรวจเลวออกไปตำรวจดีๆมันจะได้มี เหมือนอย่างที่น้องพูดเมื่อกี้อ่ะไอ้200 คนใช่ไหมแต่นี้บางคนก็วันนั้นเมื่อวานผมก็ไปออกทีวีกับน้องมาละคือเวลาตำรวจเนี่ยตำรวจเขามี2 คณะที่พูดอยู่คณะรับเรื่องราวร้องทุกข์คดีที่200 คนเนี่ยทนายตั้มเขาไปร้อง ครับ ว่าผบตรและลูกน้อง200 คนเนี่ยเรียกรับผลประโยชน์ ครับ คณะกรรมการของท่านเรวัตชี้ว่ามีมูล คนก็บอกอ้าวทำไมไม่ไล่ออกเนี่ยพอพูดแค่นี้พอถ้าผมจะพูดบอกมันไล่ออกไม่ได้
ทำไม คนก็จะด่าผม อ่า เพราะมันกฎหมายมันมีไงกฎหมายที่พรบปี 65 มันมีว่า ถ้าคุณพบกระทำความผิด เดี๋ยวคุณต้องเรียกไอ้200 ทั้งพบตและ200 คนเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหาก่อน นี่คือขั้นตอน ใช่มาแจ้งข้อกล่าวหาก่อนพอแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จ เขาให้เวลาคุณอีก ไม่รู้30 วันหรือ60 วันผมจำไม่ได้ ให้คุณเอาพยานหลักฐานมาแก้ตัว มาแก้ต่างว่ากันเถอะ มาแก้ต่าง อ่ะ พอแก้ต่างแล้ว คณะกรรมการบอกกูไม่เชื่อมึง อืม นั่นเนี่ยเรียกว่าชี้มูล ไม่ แต่ เชื่อ นี่ ค่อยชี้มูล ชี้มูลแต่นี้แหละ วินัยไปเลยไล่ออก อืม ความผิดเรื่องอาญาไปศาลทุจริตไปปปชอันเนี้ยคนไม่รู้ไงเลยคนบอกเอ๊ะทำไมไม่ไปไม่ทำไม่ก็ไม่รู้กฎหมายประชาชนก็ เอ้ยมึงไม่ทำไม่ใช่ อันนี้ด้วยความเคารพท่านผู้ นี่ การ มันเรื่องกฎหมาย สารวัตรโอ๊ตกับท่านสส ครับ โตโต้นะครับประเด็นเนี้ยท่านพลตำรวจเอกอังสนานนท์เคยมาอธิบายในรายการตอนนั้นมากับท่านพลตำรวจเอกวินัยทองสองก็คือพูดประเด็นนี้เช่นเดียวกันว่า ผมเป็นคนร่างกฎหมาย ยังไม่ได้ชี้มูลแต่ชี้ความผิด ใช่ อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมพี่โอ๊ตเข้าใจตรงกันใช่ไหม ครับ ที่สารวัตรแต้มกำลังอธิบายถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ ยังไม่ได้ชี้มูล มันผิดกับท่านโจ๊กโดนนะ โอเค คือกระบวนการเนี่ยมันอาจจะซับซ้อนตรงที่ว่า อืม คนเรียกจะเรียกอย่างไร อืม ถ้าบอกว่าชี้มูลก็คือชี้จากกรตรมาแล้วเนี่ย อืม ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อืม ไปตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง อืม ก่อนจะสอบสวนวินัยนะ อืม ต้องมีคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อเรียกเขามาอย่างที่บอกแจ้งข้อกล่าวหานั่นแหละ อืม ก็คือเรียกเข้ามาสอบข้อเท็จจริงก่อน อืม คุณก็มีสิทธิ์โต้แย้งว่า มัน ถูก ไม่จริงอย่างไรก็ว่า ถูก กันไปนะพอสอบข้อเท็จจริงเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะทำประมวลเขาออกมา เป็นประมวลความผิดต่างๆ หรือว่าไม่ผิดก็ว่ากันไป อือฮึ แล้วก็ให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เป็นคนตัดสินใจ ถ้าบอกว่าผิดวินัยก็ตั้งกรรมการสอบสวนวินัย วินัยก็จะมีทั้งร้ายแรงไม่ร้ายแรงอีกนะฮะ มันก็มี 2 กระบวนการอีก คราวนี้ผมก็เลยว่าถ้ากรณีเนี้ยมันเดินตามเวนี้แบบทุกคนเหมือนกันหมด ทุกคนเท่ากันหมด ทุกคนเป็นไปตามในทางนี้ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา อืม แต่ปัญหามันตอนเนี้ยมันคือเกิดข้อเปรียบเทียบ ว่าทำไมคนหนึ่งมันฟาสต์แท็กมันเร็วมันเต็มคาราเบลอันที่ผมใช้คำพูดบางท่าน บอกทำไมคนหนึ่งเต็มคาราเบลอีกคนหนึ่งทำไมมันไปอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนพูดให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานหน้าที่นี้เขาก็บอกว่าก็ข้อเท็จจริงมันแตกต่างกัน อืม หลักฐานพยานมันแตกต่างกันหนักเบามันแตกต่างกัน อ่าฮะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการครับ อ่าฮะ คือ โอ คือ เคอันนิดหนึ่งครับท่าน ท่านโตโต้นิดหนึงคือเวลาคนพูดเนี่ย คือเขาพูดบทสรุปมาเลย เขาไม่ได้พูดรู้ว่าขั้นตอนของกฎหมายหรือเป็นยังไง คณะกรรมการกรตรนี่คือเป็นองค์กรเหมือนกับกึ่งองค์กรอิสระพบตรไปก้าวล่วงไม่ได้ แทรกแซงไม่ได้อยู่กับ ใครก็ไปแทรกแซงไม่ได้คำชี้ขาดหรือการสอบสวนของคณะนี้ ถือว่าเด็ดขาดไม่ต้องไปทำการสอบสวนอีกแล้ว ตามพรบ เป็นตามพรบไม่ต้องไปสอบสวนอีกแล้ว ไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวนอีกแล้ว มันจบโดยคณะนี้ ขอให้ชี้มูลมาเถอะแต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ถึงขั้น ชี้มูล มันอยู่ขั้นเรียกมาแจ้งข้อหา แล้วก็เอาพยานหลักฐานมาต่อสู้กัน ยันกัน ยัน อืม เอ้าพอที่น้องโตโต้พูดบอกว่า และอีกฝ่ายหนึ่งทำไมฟาสต์แท็ก อืม เวลาพูดเนี่ยมันพูดไม่เต็มไง มันพูดไม่จริง มันพูดแค่ทำให้คนสงสัย เอ๊ะฝ่ายนี้ทำไมโดน ฝ่ายนี้ไม่ มันกฎหมายคนละอย่างนะ คนละตัวกัน คนละตัว อย่างบิ๊กโจ๊กโดน บิ๊กโจ๊กโดนถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน อืม ทุนรู้ไหมว่าฝากคดีนี้เขาสอบมาตั้งแต่บิ๊กเด่นแล้ว อืม ตั้งแต่ผบเด่นนะ ไม่ได้มาตอนช่วงคุณทะเลาะกัน2 คนนะ เขาสอบสวนมาตั้งแต่บิ๊กเด่นแล้ว แล้วมีพยานหลักฐานไปขอหมายศาล อืม ถึงมาขั้นตอนนี้ แต่ส่วนที่ไอ้200 คนเนี่ยทนายตั้มไปร้องหน่วยนี้ ถ้าทนายตั้มไปร้องเจเล อืม ไปร้องตำรวจ ไปแจ้งความตำรวจ ถ้าไปแจ้งตามโรงพักหรือ DSI หรือกองปราบ ไอ้200 คนเนี่ยจะเข้าแบบบิ๊กโจ๊กเลย เห็นไหมคนไม่เข้าใจไง คือคุณน่ะถ้าไปแจ้งความ โอเค ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ จะไอ้200 คนเนี่ยจะไปเดินตามบิ๊กโจ๊กเลย สอบแบบนี้อย่างนี้ แต่นี่ดันไปร้องคณะกรรมการก็ซึ่งมันเป็นองค์กร ซึ่งไม่ได้อยู่ โอเค ในสังกัดของตำรวจ อันนี้พอมันเริ่มเห็นภาพว่ามันมีกฎหมายคนละตัวกฎหมายคนละฉบับ ตัว วิธีการมันต่างกัน มันเลยมีผลลัพธ์ที่ออกมาต่างกัน ครับ แต่พอเวลาสรุปออกมามันเลยดูเหมือนว่าเอ้ยทำไม ครับ ทำไมมันถูกปฏิบัติแตกต่างกั อีกอันหนึ่ง แม้เราต้อง ครับ อันนี้เราเอาแบบแฟร์ๆนะ ชัด แฟร์ เจน ๆ อีกอันหนึ่ง อ่ะ ตอนที่พบโจ๊กรองพบโจ๊กถูกไล่ออก ฮะ
มีคนบอกว่าทำไมไม่ใช้มาตรา120 วรรค 4ทำไมไปใช้มาตรา131คนก็เถียงกันอยู่นั่นเนี่ยคู่เนี้ยเวลาอ่านกฎหมายเนี่ยมันต้องอ่านให้ครบมาตรา131เป็นอำนาจของผบตรบิ๊กตายเนี่ยรักษาการผบตรใช้มาตรา105 108ซึ่งมีอำนาจนี่คนไม่รู้คนไม่รู้ก็ไปด่า2บิ๊กโจ๊กอ้างมาตรา120 วรรค 4มาตรา120 วรรค 4ให้อำนาจผู้ที่ถูกกระทำความผิดเป็นคนสู้เหมือนกับคนว่าต้องมีการสืบสวนสอบสวนดังนั้นกฎหมาย2ตัวนี้มันไม่เหมือนกันงั้นคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเขาจะชี้ว่าโอเคนี่ถูกต้องไหมแล้วผมเชื่อว่าศาลปกครองก็ต้องยืนแบบนี้เพราะกฎหมายมันคนละตัวถ้าเกี่ยวกันอย่างนิดหนึ่งถ้าเกี่ยวกันเขาจะบอกเลยถ้ามาตรา124เขาจะมีแล้ว124 วรรค120 วรรค 4อ้างตาบทบัญญัติมาตรานั้นมาตรานี้ถ้าเกี่ยวกันเนี่ยเขาจะอ้างบทบัญญัติมาตรานั้นมาตรีมาเข้ากันแต่มาตรา120 วรรค 4ไม่ได้อ้างมาตรา131มาอยู่ในมาตรานั้นจึงมันไม่เกี่ยวกันไงเวลาคนบรรยายมันไม่บรรยายให้คนเข้าใจเอาเป็นว่าสรุปแล้วคือใช้คนละมาตราในการดำเนินการพอคนละกฎหมายเสร็จปุ๊บวิธีการดำเนินการก็แตกต่างกันไปมันก็เลยอาจจะเห็นข้อแตกต่างแต่สังคมไม่ได้บางทีอาจจะไม่รู้กันอันนี้สารวัตรโอ๊ตกลางๆเลยนะเพราะคุณออกมาสู้เรื่องนี้อันนี้ท่านผู้การแต้มพูดแล้วตรงไหมเห็นด้วยไหมอันนี้คือไม่ได้แปลว่าฉีกหน้าท่านหรืออะไรนะเอาแบบตรงๆเลยตามกฎหมายเลยคือวันนี้แสดงว่าตอนนี้กฎหมายก็มีปัญหาเพราะต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดกรณีอย่างเงี้ยมันก็ต้องแก้ในส่วนของกฎหมายด้วยแต่ถ้าตามกฎหมายนี่คือถูกต้องไหมอย่างที่ท่านผู้การแต้มพูดถ้าตามหลักเกณฑ์นะแต่ว่าในวันนี้สังคมเขาก็มองนะว่าในเมื่อมีตรงเนี้ยแล้วเราจะดำเนินการยังไงกับตำรวจ200 คนแต่ถ้าเรารอเนี่ยมันก็เป็นข้อรหาสงสัยก็ตอนนั้นก็ต้องไปว่าไปแก้กฎหมายเรื่องนี้แต่ว่ากฎหมายเนี่ยมันของกรเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับกบตำรวจมันเป็นสิ่งที่ประชาชนร้องตำรวจอีกเรื่องหนึ่งครับที่น้องเมื่อกี้บอกว่าต้องแก้เนี่ยผมเห็นด้วยต้องแก้กฎหมายคืออะไรหรือเปล่าอะไรฮะคือจริงๆแล้วกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาใช้กับตำรวจทุกคนนะผบรองผบก็ใช้กฎหมายอันนี้นะแต่เราเนี่ยที่มีปัญหาคราวที่แล้วดันรองผบตรเนี่ยมันมานั่นไงแต่ตำรวจทุกคนที่ทำแบบรองผบตรเนี่ยเขาโดนไล่ออกเป็นพันคนนะไม่มีใครพูดนั่นนะคือยันหน่อยฮะคือกฎหมายเนี่ยเป็นพันคนควรจะใช้อย่างเท่าเทียมกันในพรบตำรวจไม่ได้มีกำหนดชั้นยศบอกว่าถ้าคุณเป็นนายพลโทษคุณต้องเบากว่าการดำเนินการไม่ครับไม่ใช่ครับมันต้องเท่าเทียมกันครับถูกต้องครับใครที่เป็นตำรวจต้องโดนเหมือนกันใช้กฎหมายเดียวกันถ้าอย่างที่ท่านผู้การบอกถ้าเป็นชั้นประทวนอะลองเกี่ยวพันนิดนึงลองมีนิดเดียวนะออกไว้ก่อนแล้วออกจากราชการไว้ก่อนเหมือนกันเลยเหมือนกับเหมือนกันอันนี้มันเลยต้องบังคับอย่างเท่าเทียมฟังดูแล้วก็ปัญหาอยู่ที่บุคคลหรือเปล่าฮะในการบังคับใช้ในหลายๆเรื่องถูกต้องจะวนไปที่ตั๋วไหมครับไม่รู้ก็วนไปที่ท่านผู้การแต้มพูดในตอนแรกเลยคือคนที่คนท่านตัวมองไงในประเด็นมันที่คนใช่ไหมครับจริงๆเราก็ต้องศึกษากันอย่างรายละเอียดอย่างเช่น กรณีที่กรรมาธิการความมั่นคงได้มีการพิจารณาศึกษาเรื่องนี้มา2 รอบแล้วนะครับ2 นัดแล้วและนัดวันที่26 พฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นนัดที่3นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเวทีกรรมาธิการทำไมเอาผู้ต้องหาเอาอะไรมาถกเถียงกันบนโต๊ะจริงๆมันเป็นเวทีศึกษานะศึกษาว่าปัญหาจริงๆมันเกิดขึ้นจากอะไรกรณีศึกษาเลยกรณีศึกษาตามรัฐธรรมนูญเลยครับ129นะมาตรา129เลยครับให้เรียกพยานให้เรียกเอกสารหลักฐานได้หมดเลยนะรัฐธรรมนูญให้อำนาจเลยนะฮะแต่ว่าผู้ที่เอามาเอกสารหลักฐานมาเปิดเผยเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนรับรองเองว่าเอกสารหลักฐานที่คุณเอามาเปิดเผยเนี่ยคือคุณรับรองว่าเป็นจริงเขาต้องรับผิดชอบเพราะว่าสุดท้ายแล้วรัฐธรรมนูญมันให้อำนาจกรรมาธิการเรียกมาไม่พอนะครับให้บันทึกเป็นรายงานและเปิดเผยต่อสาธารณะด้วยนะให้บันทึกเป็นรายงานและเปิดเผยต่อสาธารณะด้วยนั่นหมายความว่าถ้าคนเอาหลักฐานมาถ้าเขาหลักฐานไม่จริงไม่อะไรเขาก็ต้องรับผิดชอบในคดีของความที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ถ้ามีคนไปร้องถูกต้องครับและอำนาจที่จะเปิดเผยไม่เปิดเผยอยู่ที่ประธานกรรมาธิการมีอำนาจบอกว่าขอประชุมรับขอเก็บหลักฐานนี้รับหรือแล้วแต่ดุลพินิจของประธานกรรมาธิการฉะนั้นวันนั้นที่เราศึกษากัน2 รอบเนี่ยและรอบที่3จะเกิดขึ้นวันที่เพื่อจะหาช่องโหว่และปัญหาที่เกิดขึ้นจากกฎหมายจากตัวบุคคลหรือแม้กระทั่งจากกรณีเดียวคือกรณีที่คุณก็
พยายามปั่นกระแสหรือโจมตีกันเองภายใน แล้วเกิดการสร้างหลักฐานเท็จก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดกับกระบวนการของการศึกษาของกรรมาธิการ แต่กรรมาธิการจะไม่มีสิทธิ์ชี้ไปว่าคนนี้ถูกคนนี้ผิดนะฮะ เราไม่ชี้ เราไม่ชี้เราจะเกิดจากการปฏิรูปกระบวนการเกิดขึ้นว่าเอ้ยเราจะเสนอว่าเอ้ยสงสัยมันเป็นที่กฎหมายนะ ก็แก้กฎหมายแก้อะไรแก้ตรงไหน หรือเกิดที่บุคคลก็แก้ตรงไหนได้บ้าง แค่นั้นเองครับ ที่ผมพูดเมื่อกี้เพื่อให้น้องโตโต้ ครับ อย่างเช่นไอการที่น้องพูดเนี่ยเอาละผมไม่รู้ขั้นตอนของกรรมาธิการ แต่ผมก็เคยเป็นกรรมาธิการ เอาอย่างนี้ละกันว่า ยังไงครับท่าน การเอาผู้ต้องหากับคนที่ถูกจับมาเถียงกันแล้วออกสายทอดสดเนี่ยน้องรู้ไหมว่าอันเนี้ยมันจะต้องสู้กันในศาลต้องสู้กันในศาล อันนี้ท่านให้ความคิดเห็นนะง่ายลอง มันไม่ได้ไง คือมันอยู่ในศาลแล้วนะ คดีเนี้ยมันอยู่สิ่งที่เขาไปตีตารางตีขีดอะไรต่างๆเนี่ยที่ว่าโยงนั่นโยงเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะ อ๋ออันนี้มันอยู่ในสำนวนการสอบสวนแล้ว สอบสวน ใช่ไหม นะไประวังให้ดีนะ ไปดูกฎหมายดูรัฐธรรมนูญนะว่าไม่ได้นะ ผมไม่ได้เอาละจะขึ้นอยู่กับประธานกรรมาธิการว่าให้เปิดได้จะได้ไปดู ถ้ามีคนแจ้งความจะมีคนเดือดร้อนละกัน เพราะว่าเส้นเงินที่ต่างๆ ที่เขาโยงมานะมันอยู่ในสำนวนหมดแล้ว โอเค แล้ว อันนี้เป็นมุมที่น่าคิด แล้วค ที่น่า ดี ด เนี่ยมันจบไปตั้งแต่การสอบสวนแล้วนี่เพิ่งเอามาผมไม่รู้ว่าทำไมต้องเอามาฟื้นไง แล้วอย่างผมถามว่าคุณพิมพิไลเป็นผู้ต้องหา ครับ โดนชุดไตรลงจับคุณเอามาอย่างเงี้ยได้ไหมด คือ ว่า ผมตอบได้เลยครับว่ากรรมาธิการเนี่ยทั้งพรบอำนาจเรียกก็ตาม ทั้งรัฐธรรมนูญเองก็ตามเนี่ยให้อำนาจกับกรรมาธิการนะครับแม้กระทั่งอย่างเดียวเลยคือจะแทรกแซงไม่ได้คือ ก็เลย ถ้า คดี เมื่อไหร่การเรียกศาลหรือผู้พิพากษาอย่างเงี้ยไม่ได้ สั่งไม่ได้ อย่างเงี้ยไม่ได้ แต่กรณีที่เจ้าตัวเขาอ่ะถือเอกสารมามอบให้กับกรรมาธิการเอง โดยที่กรรมาธิการไม่ได้ออกคำสั่งเรียกหรือมีอำนาจเรียกเขาก็ตามแต่เนี่ยเขายื่นให้เอกสารเราเอง แล้วเขาประสงค์ที่จะให้มีการถ่ายทอดผมพูดง่ายๆว่าให้เปิดเผยได้เนี่ยอันเนี้ยเราก็ให้เป็นความรับผิดชอบต่อตัวเขา เช่นเดียวกันถ้าเขาไปพาดพิงบุคคลอื่นบุคคลใด แล้วทำให้เกิดบุคคลอื่นถึงความเสียหาย เขาต้องรับผิดชอบนะครับนั่นคือสิ่งที่กรรมาธิการทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเราเนี่ยมองว่าสิ่งที่เขานำมาเปิดเผยก็ตามแต่นำมาชี้แจงก็ตามแต่นั้น เป็นสิ่งที่เขาสุจริตใจ ครับ และกรรมาธิการก็ไม่ได้เป็นการบังคับขู่เข็นให้เขา ครับ ทำเช่นนั้นดังนั้นถ้าเช่นถ้าฝ่ายหนึ่งไม่ยินดีจะตอบเขาก็แค่บอกว่าไม่สะดวกตอบไม่ตอบแค่นั้นเองครับคือพูดง่ายๆว่าเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือ เอาปัญหามาวางอยู่บนโต๊ะให้เขาได้มีการพูดคุยกัน ประเทศไทยอาจจะไม่คุ้นชินการทำหน้าที่ของกรรมาธิการ แต่ถ้าไปต่างประเทศนี่โอ้โหเขาซักไซกันเหมือนศาลเลยครับเหมือนคณะตุลาการคณะหนึ่งเลยนะเขาเรียกว่าวิธีการไต่สวนเลยนะ ครับครับ เหมือนองค์ลูกขุนน่ะ อืม ถ้าไปต่างประเทศเขาซัดกันอย่างนั้นเลยนะ แต่ประเทศไทยมันไม่ค่อยใช้เครื่องมือนี้เท่าไหร่เพิ่งจะมีฮิตกันช่วงมีไลฟ์สดนี่แหละจนมีถ่ายทอดสดนี่แหละก็เลยฮิตกันหน่อยแค่นั้นเองเราก็เลยไม่ชินกัน งั้นนิดเดียวฮะ ครับ สิ่งที่ท่านผู้การแต้ม ครับ ฝากไว้เป็นข้อคิดตรงเนี้ย ครับ ดีไหมฮะที่ท่านอันนี้มี คือจริง ๆ กรรมาธิการเองมีความระมัดระวังอยู่แล้ว เรามีสำนักกฎหมายของสภาเป็นคนไต่ตรองก่อนอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นผมนั่งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่อง MOU 13-14เนี่ยถึงต้องมาดูก่อนนะฮะว่าวาระเนี้ยจะต้องมีเอกสารอะไรต้องส่งมาล่วงหน้าก่อนนะ คือ ส่งมาล่วงหน้าก่อนนะครับ ที่ไอ้เรื่องรายงานอ คบ ย่างนั้นมันคนละเรื่อ ค ง บ แต่เรื่องเนี้ถือว่าคุณพิมพ์ไม่ไรเนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับท่านไตรลงค์สมมตินะในศาลเขาจะอ้างในคำที่ให้การในกรรมาธิการ แล้วถ้าเกิดศาลชี้ในสิ่งที่เถียงกันในวันนั้นเนี่ยใครจะรับผิดชอบลงไปถามศาลดูนะ เพราะอันเนี้ยมันอยู่ปปชแล้ว บางเรื่องอยู่ที่ศาลนะ ครับ ที่มาพูดเนี่ยที่ผมพูดเนี่ย โอเค ผมเนี่ย โอเค เป็นเตือนว่าเป็นห่วง ครับ เพราะว่าแต่ถ้าคุณเรียกมาข้างเดียว โอเค คุณก็บอกมา โอเค ฝ่ายมาคุณก็จดนี่อีกฝ่ายหนึ่งมา คุณก็มาจด โอเค คุณจะอย่างไรก็ได้ แต่นี่คุณเอามาปะทะไงมาประจันกัน โอเค นี่อันเนี้ย ครับ เนี่ยมันจะไม่ถูก อ่า ผมก็เตือนไว้ ได้ครับในมุมมองของท่านผู้การท่านสารวัตรโอ๊ตมีความคิดประเด็นนี้ยังไงฮะ มีนิดนึงฮะก็คือว่าผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายเนอะแล้วก็คือวันนี้เราต้องเข้าใจก่อนทำไมเขาถึงมาใช้กลไกกรรมาธิการ ครับ เพราะผมเนี่ยเป็นทั้งผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วก็มีโอกาสได้นั่งอยู่ใน กรรมาธิการ กรรมาธิการด้วยนะครับ มันก็สืบเนื่องมาจากเขาไม่ได้เชื่อมั่นในระบบกระบวนการยุติธรรมไงครับจริงๆอ่ะมันก็เป็นข้อสงสัยแล้วว่า
ในเมื่อมันมีการดำเนินคดีดำเนินการไปแล้วอะแล้วทำไมต้องเอามาร้องอีกนะครับคือวันนี้มันมีจุดข้อสงสัยเรื่องความไม่ตรงไปตรงมา แล้วก็เหมือนที่เราพูดกันเรื่องมาตรฐานแต่วันนี้ถ้าเรามีตำรวจเราเนี่ยบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันตรงไปตรงมา ผมว่าปัญหาอย่างเนี้ยก็น่าจะไม่เกิด เพราะเราสังเกตครับทำไมยุคนี้อินฟลูเอนเซอร์เยอะมากทำไมไม่ไปแจ้งความที่ตำรวจทำไมต้องไปแจ้งอินฟลูเอนเซอร์ก่อนแล้วพาไปเพราะมันก็เกิดเนี่ยครับเกิดจากความไม่เชื่อมั่นนะครับแล้วการแก้ไขของตำรวจเนี่ยกลับกลายเป็นว่าให้แต่ละโรงพักเนี่ยมีอินฟูเป็นของตัวเองให้หน่วยงานนู้นนี้มีอินฟูเป็นตัวเป็นของตัวเองเพื่อมาตอบโต้อินฟลูเอนเซอร์จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าการที่จะลดการอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยหรือการที่ให้ประชาชนไปร้องอินฟูเนี่ยง่ายที่สุดนะครับคือเราบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาและเท่าเทียมแค่นั้นเลยครับเพราะการที่ผู้เสียหายไปร้องเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่การดำเนินคดีเป็นไปอย่างรวดเร็วหรือไม่ซึ่งอันนี้มันก็จะเกี่ยวพันแล้วอาจจะต้องมีเครื่องมือในการทำงานให้เจ้าหน้าที่ที่มันสะดวกรวดเร็วง่ายกว่านี้หรือไม่นะครับมันก็จะเกี่ยวพันกันหลายอย่าง แล้วน้องสังเกตไหมสิ่งที่ไปพูดในกรรมาธิการเนี่ยมันคดีมันจบหมดแล้วนะสองแล้วอินฟูผมไม่ว่าอินฟูใครล่ะที่มาร้องแรกแหกกระเชยไม่เคยไปแจ้งความเลยที ไม่หมายความว่ามาร้องแต่ไม่แจ้งความ ไม่แจ้งความทีถ้าแจ้งความไอ้ตำรวจเร็วๆอย่าไม่อยากจะคำว่าหอหีบอะไรละกันมันไปกันหมดแล้ว ถ้าแจ้งความ ถ้าแจ้งความแต่ปรากฏว่าไม่แจ้งความผมยกตัวอย่างคดีแตงโมแล้วกันแตงโมนี่ไม่จบมานานมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเพื่ออินฟูเพื่อทนายอะไรก็ไม่รู้ต่างๆ ไปเรียกเงินไปตบทรัพย์เขาหมดเขาไม่ให้ มันก็เลยฟื้นขึ้นมา อย่างนั้นเลยเหรอ เอาก็ผมทำไมผมไม่ตำรวจลูกน้องผมไล่าให้ฟังหมดอ่ะ อย่างนั้นเลยเหรอฮะ อ้าว โอเค ไปรีดเงินเขาทั้งนั้นเนี่ยบางคนเรียก10 ล้าน อุ้ย อันนี้ไม่ยืนยันนะฮะไม่ยืนยันนะครับ เอาบอกเลยครับผมบอกเลย โอเค ผมไม่กลัวหรอก งั้นผมกลับ เรียกจริงๆอะ กลับมาที่สารวัตรนิดหนึ่งพอดีคลิปตอนต้นในช่วงของออนไลน์ที่เราเปิดมาเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องขอบคุณคลิปจากเพจ Facebook ป๋าต่อยด้วยนะฮะที่เปิดเมื่อสักครู่นี้เอาตรงๆวันนั้นคือแบบมันอัดอั้นตันใจหรืออะไรยังไงพูดออกมาแบบตรงไม่ได้ ก็คือใน ไม่ได้คิดว่าจะมีผลกระทบอะไรยังไงกับสายงานอาชีพตัวเองหรืออะไรยังไงเลยเหรอ คือวันนั้นประชุมกันนานครับ5 ชั่วโมงครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะตัดคลิปผมมาแต่ว่าก็คือทุกครั้งที่มีการประชุมกรรมาธิการถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจ หรือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับการดำเนินคดีขั้นตอนอะไรเงี้ยที่ผมพอให้ความเห็นได้ ผมก็จะแสดงความเห็นในทุกครั้งนะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยประเด็นคือเรื่องของการที่กรตรเนี่ยชี้มูลเรื่องของท่านต่อศักดิ์อดีตผบตรกับตำรวจ200 นายนะครับแล้วก็แต่ว่าในการประชุมเนี่ยมันมีการพูดถึงเรื่องอื่นอีกเยอะครับผมก็เลยขอถามเนี่ยประเด็นนี้ว่าสิ่งที่จะตอบกรรมาธิการได้เนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นที่ว่าเนี่ยครับแล้วทางตำรวจเรามีการดำเนินการอะไรไปแล้วหรือยังก็เลยเป็นที่มาของคลิปครับที่ว่าเปิดไมค์พูดซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครนะครับเข้าใจครับ เพราะว่าผมก็ไปยังสวัสดีท่านกรชัยท่านไตรรงค์รุ่นพี่ผมทั้งนั้นนะแล้วก็ชื่นชมการทำงานนะครับคือตอนนี้สั่ง200 คนที่คณะกรตรนั่นเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าคณะนี้มีหนังสือแจ้งให้เพื่อ200 คนแล้วเนี่ยเข้ามาชี้แจงอย่างยังไม่รู้เลยยังไม่ก็นี่ไงก็ยังไม่รู้เพราะมันก็ต้องไปถามคณะกรรมการกรตรไงต้องไปถามตรงนี้ไม่ใช่ไปถามกรมตำรวจนะต้องไปถามชุดนี้ แล้วพอเรียกมาเนี่ยจะต้องให้เวลาให้เขาไปเอาพยานหลักฐานอีกมา30 วัน60 วันไม่รู้อะไรอีก200 คนนี่เยอะเนาะเยอะนี่เยอะมากครับเยอะมากแล้วคุณดูดิเวลาผู้ต้องหาที่มาให้การกรรมาธิการพอฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งตอบชัดเจนมากจำนู่นจำนี่ได้หมดแต่ฝ่ายที่ตัวเองเกี่ยวข้องดันจำชื่อนามสกุลไม่ได้ทั้งที่เป็นร่วมกระบวนการน่ะแล้วก็ต้องไปคิดเอาอย่างเงี้ยประชาชนเหมือนจะทำไมคุณไม่พูดให้มันตรงๆไปเพราะเราอยู่ในกรรมาธิการน่ะเพื่อเราจะแก้ปัญหากับตำรวจมึงก็พูดตรงๆทั้งสองฝ่ายได้ไหมแล้วทีวีก็ไปเอาไอ้โค้ดคำมาอย่างเงี้ย
อย่างบิ๊กคนหนึ่งไปพูดถึงเรื่องข้อสอบอ่ะก็เอาแต่ไปพูดเรื่องผัวเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้ เอาไปออกทีวี แต่อีตอนที่อาจารย์พูดไม่เคยเอามาออกเลยที่พูดดีๆตรงๆอ่ะอ้าวก็อย่างเงี้ยมันคือผมถึงบอกว่ามันต้องระวัง ครับ วันที่ 26 ครับ26อีกนัด แมตช์ หนึ่ง EP ครับก็ 3คาดสิ่งที่จะเกิดขึ้นคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในการประชุมครั้งที่ 3 ครับคือ จะเป็น รอบ นัดสุดท้ายแล้วมั้ยเกี่ยวกับประเด็นนี้ น่าจะเป็นนัดสุดท้ายเฉพาะประเด็นที่ผู้ร้องมาเรื่องนี้นะครับก็คงจะลงรายละเอียดในขั้นตอนที่กระบวนการเรื่องการของพนักงานสอบสวนนะครับที่มีปัญหาว่าตกลงแล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยที่มีการนำพยานมากับคำให้การเนี่ยมันผิดพลาดที่ขั้นตอนไหนนะครับเพราะตอนนี้เห็นว่าล่าสุดนี้เห็นว่ามีการลงโทษทางวินัยพนักงานสอบสวนท่านที่ทำคดีนี้แล้วนะครับว่ามีความผิดพลาดในกระบวนการสอบสวนนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะต้องถามกันว่ามันเกิดความผิดพลาดเพราะอะไรนะครับ จะมีการนำหลักฐานมาเปิดอะไรอีกเยอะแยะ ก็ มากมายไหมฮะ อยู่ที่ผู้ร้องกับผู้ที่ถูกร้องเขาก็จะส่งเอกสารหลักฐานมาโต้แย้งชี้แจงกันในชั้นกรรมาธิการ โอเค นะครับ แล้วจะมีการถ่ายทอดสดไหม คาดว่าท่านประธานจะอนุญาตให้ถ่ายทอดสดครับ แสดงก็ต้องติดตามต่อไป ครับ จะเป็นอีกหลายชั่วโมง ก็ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อันนี้ก็อยู่ที่พวกเราด้วย สารวัตรอยู่จะไปได้ไหมครับอยู่ต้องอยู่ จริงๆอ่ะการประชุมอ่ะจะจบเที่ยง ครับ แต่คณะถ้าท่านประธานเป็นรังสิมันต์โรม ครับ เมื่อไหร่นะเกินเที่ยงทุกรอบ ครับ แล้วก็วันนั้นก็เรคคอร์ดใหม่นะบ่ายโมงครึ่ง คือท่านประธานจะค่อนข้างให้โอกาสทั้งสองฝ่ายได้พูดพอๆกัน ควร นะ ควรจะ ใช่ก็คือ ควรจะ ให้ทั้งสองฝ่ายได้ดีเบตเต็มที่ให้เอาหลักฐานพยานมาคุยกันเต็มที่เลยนะครับส่วนผิดถูกเนี่ยผู้ที่ตัดสินใจไม่ใช่พวกเราอยู่แล้ว ถูกครับ ครับก็จะเป็นรายงานออกไป เช่นเดียวกับโต๊ะนี้เราก็ไม่ได้ตัดสินใครอยู่แล้ว อ่า แต่ว่าเรียนเชิญมาแสดงความคิดเห็นผู้การแต้มก็แสดงความคิดเห็นของผู้การแต้มสารวัตร ครับ ก็แสดงความคิดเห็นของสารวัตร ครับ ท่านสสโตโต้ก็อธิบายนะแสดงความคิดเห็น เราไม่ได้ชี้ว่าใครถูกใครผิดใดทั้งสิ้นคือมันไม่ใช่หน้าที่เรา ครับ นะครับเพียงแต่เราอยากจะมันเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจแล้วผมว่ามันจะเป็นอย่างที่ท่านสสโตโต้บอกว่ามันคือกรณีศึกษา ครับ เพราะไม่งั้นเราก็จะวนลูปอยู่ปัญหาเดิมๆตั้งแต่ผู้การแต้มในอดีตก็คือบอกให้มันก็เริ่มมีมาหลายปีแล้วมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราจะทำให้องค์กรตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงเมื่อไหร่ยังไง อันนี้ผมว่าสำคัญนะครับคุณผู้ช ผม ม ค นิ รั ด บ ได้ไหม เตอะ ต่อไปเนี่ยผมว่าตำรวจเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้น เพราะอะไรว่าโซเชียลและสังคมตรวจสอบกันมากขึ้น อันเนี้ยดีที่สุดโซเชียลช่วยกันไอ้คนไหนก็ทำความผิดโซเชียลมา สังคมตรวจสอบแรงๆแบบเนี้ยตำรวจเร็วๆมันจะน้อยไป เพราะจะไม่กล้ากระทำความผิดไอ้อย่างเงี้ยดีมาก เหมือนไปร้องอ่ะร้องไอ้คนนั้นทำผิดร้องไปเลยใช่ไหมแล้วร้องแล้วแจ้งความด้วย มันจะได้ออก ผมเห็นด้วยนะผมไม่ชอบตำรวจไม่ดีนะ น้องก็ทำงานกับผมก็รู้นะผมนี่เป็นคนตรงไปตรงมา เคย เอ้าผมเป็นผู้การหนึ่ง ใช่ ไปอยู่พญาไท ผมจ อ่ะ บมาลง ผม พญาไท นี่โหดนะผมบอกให้ฟังแล้วผมเกลียดมากเลยนะ ผมไม่มีนั่นเลยนะ โหดไหมโหด ผมอยู่ ชื่อเสียงดีครับ โทษ มือปราบหูด อื่น ำนะที่เสียงดีโอเค ตรงไปตรงมาตำรวจเร็วผมไล่ออกตำรวจ ฮะยังมีประเด็นที่ค้างอยู่ฮะยุคทมินไม่ต้องเอ่ยชื่ออะไรนะฮะเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมก็ถามมาไอ้ตกลงยุคทมินคือยุคอะไร เอางี้ดีกว่า เออ สมัยก่อนซื้อขายตำแหน่งเขาทำไงอ่ะผมยกๆก่อน ทำยังไงฮะ เล่าไปทีแล้วน้องเป็นน้อง สารวัตรโอ๊ตบอกเดี๋ยวก่อน น้องเป็นรองผู้การนะ ผมลองกัน ผมมาจ้างน้องออกจากราชการ5 ล้าน เพราะน้องเป็นรองผู้การไงก็ขึ้นผู้การไม่ได้ พอน้องขึ้นออกไปเนี่ยตำแหน่งมันว่าง ไอ้คนเป็นผู้กำกับมันจะขึ้นรองผู้การ เพราะมันมีอนาคต มันเอาเงินมาจ่ายให้5 ล้าน แล้วไอ้ตำแหน่งผู้กำกับก็ว่างไงแม่งก็เรียกอีก5 ล้านรองผู้กำกับก็ว่างเอาไป3 ล้านสารวัตรว่าง2 ล้านนี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ อะไรฮะ แม่งจ้างอะไร เปิด วะ หลุม จ้างเป็นแท่งอ่ะแท่งเลยล่ะ เปิดหลุม ซื้อเป็น เปิดหลุม เปิดหลุมเลยเนี่ยเป็นแท่งเลย แล้วคุณรู้ไหมว่ายุคนี้ยุคนั้นนี่ใครทำ ว่า ยุคทวินไง ยุคทมินยุคทมิน โอ้แม่งก็รู้กันหมดทั้งประเทศ ผมไม่อยากเป็นพยานนะครับ ผมก็ไม่อยากเป็นพยานนะ ก็ผมไม่เอ่ยชื่อ ใครอยู่เป็นคนทำยุคทมินนี่คนก็รู้กันหมดอะเร็วที่สุด ปาดเหงื่อเลยสารวัตรโอ๊ตปาดเหงื่อหน่อยไหม
แค่นี้ผมก็แย่แล้วโอ้โห ยุคนั้นเหรอแล้วมีตระกูลเนี่ยเหรอท่านบอกมีเป็นขบวนการเป็นตระกูลเนี่ยเหรอ ตระกูลน่ะทั้งพี่ทั้งน้องทั้งลูกเมียทำกันจน โอ้อย่างนั้นเลยเหรอฮะ โอ้โหตำรวจแม่งก็รู้ทั่วประเทศ คือเอานี้ตำรวจรู้กันทั่วประเทศจริงๆเหรอในยุคเนี้ย น้องกล้าพูดหรือว่าถามนะรู้ว่า เอาแค่ไม่ต้องพูด ยุค ถึง ทมิฬรู้ทั้งประเทศ มียุคทมิน ก็ ไหม ถ้าเรื่องเปิดหลุมก็เคยได้ยินมา ก็แต่อย่างที่บอกผมมาโชคดีที่ว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้ซื้อ สัผัส ตำแหน่งไง กับเรื่องตรง ไม่ นี้ ได้ซื้อตำแหน่งพวกผมเนี่ยไม่ได้ซื้อตำแหน่งแม่งซื้อไม่ได้หรอกสมัยก่อนเดียวต้อง เข้าใจ งานโช นะ ว์ ซื้อ กัน มา หมดอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้การแล้วเขาเอาเงินมาจากไหนจ่ายทีหนึ่ง5 ล้าน5 ล้าน8 ล้าน ก็ไปรีดประชาชนไง ก็มันเป็นที่มานี่ไง ก็ถึงแก้กฎหมายพรบปี 65 เพื่อให้การบริหารงานบุคคลมันดีขึ้น การซื้อขายตำแหน่งมันจะได้น้อยลง น้องรู้ไหมยุคนั้นทำไงอีกสมมติเขาเอาเงินแต่งตั้งน้องมาอยู่ตำแหน่งดีแล้ว เดี๋ยวจะมีขบวนการไปบอกเฮ้ยได้ข่าวว่ามึงจะโดนย้ายนะน้องต้องไปวิ่งกับไอ้คนเก่าอีกนะ รักษา อไป เขา ให้ อีก ก้อนหนึ่งนะ อ๋อคำสั่งออกหลายรอบ และยุคนี้ยุคนั้นนะบางทีชื่อย้าย 3-4 ครั้งใน2-3 วันเนี่ย เดี๋ยวก่อนท่านคือยุคทมินนี่ท่านผู้การแต้มเกษียณแล้วใช่ไหมฮะ เสร็จแล้ว เกษียณแล้วโอเค ไม่กี่ปีนี่เอง โอ้ย แล้วไงรู้เปล่า เนี่ยนะ ออกคำสั่งบางทีย้าย 3-4 คนเดียวเนี่ย อย่างทุกน้องเนี่ยย้ายวันนี้ย้ายไปอยู่นี่เอาพรุ่งนี้เอาโดนโยกไปอยู่นู่นอยู่ที่แล้ว เพราะสาเหตุอะไรรู้ไหมจ่ายไม่ครบไงอายุเทอร์มินเนี่ย พี่โตโต้ ครับผม เราท่านโตโต้เอาไป ครับผม เอาเรื่องนี้ไปถามเขามั่ง ครับ ดังนั้นเนี่ย ผมพอนึกออกว่าใคร ถามเขามั่ง ท่านผู้การเขียนในยุคไหนครับผมไม่โชว์ผมแค่รู้เขียนได้ไหมฮะ กูแค่นี้ก็รู้แล้ว ผมไม่รู้จริงๆผมก็ยังไม่รู้ไม่เป็นไร พี่โตโต้ยังรู้เลย เอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับสุดท้ายสุดเอาแหละทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับกับสิ่งที่แขกรับเชิญของเราได้พูดมาอย่างที่บอกก็เป็นข้อมูลเป็นมุมมองของแต่ละท่านนะครับซึ่งทางรายการอย่างที่บอกเราเป็นสื่อเราไม่มีเจตนาที่ยืนยันอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่เราถามแล้วก็ขึ้นอยู่ที่คุณผู้ชมครับว่าคุณผู้ชมจะตัดสินอย่างไรแต่สุดท้ายสุดเรื่องของคดีความต่างๆเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นกระบวนการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งคนที่ตัดสินไม่ใช่เรา ไม่ใช่คณะกรรมาธิการ ครับ ไม่ใช่ผู้การแต้มไม่ใช่สารวัตรโอ๊ตไม่ใช่ทินโจกมลกิจไม่ใช่ท่านสสโตโต้ ครับ แต่คือกระบวนการยุติธรรมที่สุดท้าย ครับ ไปจบที่ศาลท่าน ครับ ในการดูพยานหลักฐานต่าง ๆ ทั้งหมด ใช่ ถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ อันนั้นก็ว่ากันเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆวันนี้สิ่งที่ตั้งใจคืออยากจะให้เห็นว่ามันมีช่องโหว่ตรงไหน ครับ เราจะทำให้ อ่า ช่องโหว่เนี่ยมันหายไปได้อย่างไร ครับ ถูกต้องไหมฮะ ครับ พี่โอ๊ตถูกไหม ถูกครับ และเราจะได้มีสถาบัน ครับ ตำรวจ ครับ ที่แข็งแรงในอนาคตที่เป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริง อันเนี้ยคือสิ่งสำคัญมากที่สุด ครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับท่านสสครับ ครับ ผมขออนุญาตฮะ ขอบคุณ อันนี้ มาก คือผมบอกได้ฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในรายการมูลค่าไม่เกิน 3,000 บาท ครับ เพาฉะนั้น ผม ท่านสส กำลังจะ ไม่ต้อง ถามเลยครับ ไม่ต้องกังวล 3,000 นะฮะโอเคครับท่านครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะฮะเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ยังมีประเด็นที่คุณอัจฉริยะก็ออกมาเปิดนะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตัวกลางในการวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีการเปิดหลักฐานต่างๆ เป็นข้อความชัดมีแล้วมีปล่อยคลิปเสียงอันนี้คือก็ผมก็เลยติดตามพี่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์หมาแก่นะครับ กับพี่อมรรัตน์นะฮะแมวสาวก็โอ้โหเปิดกัน ครับ อย่างไม่เกรงกลัว จัดเต็มผมไม่แน่ใจนี่เขาจะไปเปิดในกรรมาธิการด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ไม่ใช่เรื่องร้องมาแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวต้องดูหลักฐานพยานที่เขาจะส่งมาก่อนฮะ งั้นผมเชื่อว่าวันที่ ฮะ 26 ที่จะถึงนี้นะครับ ครับ ท่านต้องการสิ่งนี้ฮะ คืออะไรครับพี่ อันนี้ยาดมสมุนไพร ท่ามังกรทอง ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านผู้การแต้มมีหลายคนทักมาว่าท่านผู้การแต้มเก็บอัดอั้นตันใจอะไรมาจากไหนวันนี้รู้สึกแบบปล่อยพลังเต็ม ผมพูดอย่างเงี้ยผมเป็นคนตรงแรงๆเงี้ยผมเป็นคน โอเค เหมือนคนอื่น ได้ครับ แต่เพื่ออันนี้จะช่วย ได้ครับ ท่านได้นะครับ ยาดมสมุนไพร ผมตอนรับราชการผมทะเลาะกับนาย
หลายคนมาก โอเค เพราะผมไม่ ผม ยอม เชื่อผมเชื่อ ไม่ยอม ผมเชื่ออ่ะแต่ที่แน่ๆยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะอันนี้คือของดีจากอ้วยอันโอสถขอบคุณมากๆเลยนะครับ ต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับหุงเก่งทำได้หลากหลายอร่อยได้มากกว่าหุงข้าวหม้อหุงข้าวดิจิทัล 1.8 ลิตรนะครับหุงข้าวขึ้นหม้อนุ่มฟูเรียงเม็ดสวยนะครับ Seagull Electric ขอบคุณมากๆครับและจาก Seagull Electric นะครับผมขออนุญาตมอบของจาก Seagull Electric นะฮะขออนุญาตนิดนึงผมอีก 9 เดือนผมจะเปิดร้านขายของได้เลยขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์น้อง สปอนเซอร์เยอะมากครับ ที่น่ารักมากๆ โดเรมอนใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็โดเรมอน ก็ได้ดึงออกมา นะครับขออนุญาตนะครับท่านครับ ครับ ขอบคุณครับท่านครับ อันนี้ฮะคุณผู้ชมนี่คือแก้วปั่นแบบพกพารุ่น อ๋อ Smoothie ขอบคุณครับ Mix นะฮะ อ๋อ จาก Seagull Electric นี่มอบให้ ครับผม นะครับเผื่อท่านอมยาอม ครับ เสร็จดมยาดมปุ๊บ ครับ ปั่น ปั่นเลยนะครับ ปั่นได้นะ เหลือแค่ผลไม้ใส่มาให้ ใช่ไม่ได้ปั่นกระแสทั้งสิ้นนะฮะ โอเค แต่ น้องวัยรุ่นเอานี้ไปพี่เอาดำไป โอเค มีการแลกของกันด้วยนะ โอเคครับ อีกอันหนึง อันนี้ของดีครับ ยาสามัญประจำบ้าน กรดไหลย้อนครับ ต้องวันเกิดครับ ยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับ นี่ฮะ ต้องวันเกิดฮะ ถ้าท่านมีกรดไหลย้อน ของดีนะฮะ วันเกิดครับ ยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ต่อกันที่ Compact Brake เลยนะครับ อันนี้เป็นเบรกนะฮะ ซึ่งก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกนะครับ พร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณ จัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ Compact Brake นะ ต่อกันที่เดี๋ยวก่อนหารคู่ของผมหารคู่ของผม เมื่อกี้ นี่หารคู่ของผมผมขอมอบให้ ครับ 49 บาท ครับผม เข้าถึงได้ง่ายจริงๆฮะยาธาตุ ขอบคุณ น้ำขาวครับ ขออนุญาตฮะท่านสส รวม ค กั รั น บ ยังไม่เกิน 3,000 ใช่ไหมครับเนี่ย ไม่เกินฮะ โอค แน่นอนรับประกันได้ เดี๋ยวรวม ค ไป รับ รวมมา ไม่ถึงฮะเอาหัวเป็นประกันฮะขออนุญาตครับขออนุญาตครับ กินอะไรนะกินข้าว กินได้แล้วครับ อันนี้ฮะ ท้องอืด ฮะเดี๋ยวผมอธิบายเลยฮะ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับ หาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปครับ ราคาเพียง 49 บาท เข้าถึงง่ายนะครับ จาก HK Pharmaceutical ยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้า ตราหารคู่มาตรฐานสากลครับ 49 บาทเท่านั้น ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่กันเลยนะฮะคุณผู้ชม BrainTech Tri-Screen ครับ เป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุด ๆ ครับ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับ น้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับ กดเข้าไปที่หน้า Facebook ของเราถ้าท่านสนใจนะฮะ Facebook Tero Digital ครับ อย่าพลาดตอนสั่งซื้อถ้าตัดสินใจสั่งซื้อมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันครับ 14 นิ้วกับ 16 นิ้ว แต่ตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ดนะครับ เพราะท่านจะได้ลดส่วนลดทันที 2,000 บาท ก็คือโค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ อันนี้สุดท้ายสุดแล้วครับคุณผู้ชมครับ อยากให้ทุกท่านเข้าไปที่หน้า Shopee Lazada หรือ TikTok หรือ Facebook ก็ได้นะฮะตอนนี้เข้าไปพิมพ์คำว่า CHOL ชน CHOL ครีมทามือนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยครับ น้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในนี้ครับ อยู่ในหลอดนี้แหละฮะมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับ มีสารสกัดธรรมชาติต่างๆ ธรรมชาติล้วนๆ นี่เป็น SKU ที่เราสร้างออกมา แล้วก็ได้รับการตอบรับจากชาวต่างชาติ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของผมหน้าร้านที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์คิงพาวเวอร์สยามพารากอนนะรวมถึง M Quartier กลับมาซื้อซ้ำเยอะ และจริงๆผมทำน้ำมันหอมระเหยเกรดบำบัดอยู่แล้วนะครับนี่เป็นหนึ่งใน SKU ที่เป็น SKU เปิดใจให้ทุกท่านได้เปิดใจหน่อย เข้าไปที่ Shopee Lazada นะหรือ TikTok นะครับหรือจะเอาสะดวกตอนนี้เลยก็คือเข้าไปที่ YouTube ตอนนี้กดตะกร้านะครับเรามี YouTube เนี่ยกดตะกร้าเสร็จปุ๊บข้างในเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย จะมีซีเกิลมีนะฮะวันเดวิดมินมีต่างๆมากมายเลยในเนี้ยเข้าไปดูได้เลยนะครับช้อปปิ้งตอนนี้ระหว่างที่ชมรายการของเรานะครับลองเปิดใจกันดูครับคุณผู้ชมครับเอาละเราคงต้องติดตามต่อไปนะท่านผู้การแต้มท่านสารวัตรโอ๊ตท่านสสโตโต้ ครับผม เราก็หวังคุณผู้ชมก็หวัง ครับ ว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ครับ ครั้งสำคัญเพื่อที่จะลบข้อคอรหาต่างๆ และให้
ประเทศของเราเดินหน้าไปอย่างเต็มภาคภูมิ ผมว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีท่านสสโตโต้พูดเนาะท่านประธานแต่นี่ ฟังให้ประชาชนตรวจส ใช่ อบไปเยอะ นี่เป็นโอกาสที่ดีจริง ครับ ๆ ในการที่จะเอาแหละไหนๆก็เกิดเรื่องแล้วก็ทำให้ดีเลยเนาะสารวัตรโอ๊ต ดีครับ ถูกต้องไหม ดีครับ จังหวะดีเลยนะ ตอนนี้ตรงนี้แหละ ตอนนี้แหละยุคนี้แหละ สะท้อนขึ้นมากับปัญหาที่ผมถามคำถามที่ผมถามคุณผู้ชมไป ผมถามว่าคุณเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับตำรวจหรือไม่ มาดูกันหน่อยนะโหวตกันมาอย่างนี้ฮะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับตำรวจหรือไม่ เคย 84%ไม่เคย 11%ไม่แน่ใจ 5%เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี เราไม่ได้บอกไม่ดีแบบไหนอะไรแต่คือรู้สึกว่าไม่ดีอ่ะอันนี้คือปัจเจกบุคคลเนาะสารวัตรโอ๊ตผู้การแต้ม เข้าใจครับ ในฐานะที่เป็นตำรวจประหลาดใจไหมฮะกับ ผมว่าก็เขาว่าคนพูดเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงว่าที่เวลาตำรวจทำความดีมาจะมาเขาไปประสบเนี่ยบางทีถ้าตำรวจเรียกจราจรเรียกจราจรพูดไม่เพราะมันก็พูด ประสบการณ์ไม่ดี ใช่ไหม ก็เป็นได้อันนี้แฟร์ แต่ ถูก คุณไม่เคยบอกว่าที่คุณขับรถมันผิดนะไหมไม่เคยแล้วเราไม่เคยพูด โอเค ก็พูดว่าตำรวจพูดอย่างนี้มันพูดได้หมดอ่ะ แฟร์ คือตำรวจพูดไม่เพราะมันก็พูดไม่ดี แฟร์ จะมาแต่ถ้าบอกตำรวจรีดเงินบอกตำรวจรีดเงินใครถูกตำรวจรีดเงินมั่ง แล้วลงไปบอกดิทั่วประเทศอันไหนบ้างที่ไม่เคยถูกตำรวจเรียกเงิน มันจะได้บาลานซ์กันไงถ้าถามอย่างเงี้ย โอเค แต่ อันนี้มีเหตุผล อ่า คุณโบเรานำไปพิจารณาในรอบต่อไปถ้าจะพูดถึงเรื่องตำรวจ ว่าตำรวจใครมั่งไม่โดนตำรวจรีดเงินน่ะ อ่ะ เพราะมัน โอเค คนทั้งประเทศมันโดนรีดเงินทั้งประเทศหรือเปล่า มี มี เหตุและผล ถ้าอย่างนี้มันอย่างนี้มันมีแน่นอนอ่ะ สารวัตรโอ๊ตคิด เหมือน ยังไง แบบ กับ เอานิดนึงตัวท่านน้องเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยบางทีบอกอ้าวนั่งรอก่อน เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ดีแล้ว ไม่ดีละแม่ แฟร์ เราเป็นพนักงานสอบสวนเรารู้ สสโตโต้เดี๋ยวให้ปิดท้าย โอเค ดยังไง ก็ผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับคืออย่างที่บอกมันถ้าพูดไม่ดีก็รู้สึกไม่ดีแล้วนะครับถ้าประชาชนได้รับความช่วยเหลือ ก็อาจจะรู้สึกดี คือวันนี้ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ตำรวจถ้าอยากจะพัฒนาองค์กรต้องรับฟังความเห็นครับ ต้องไม่แบบว่าถ้าเขาบอกว่าตำรวจไม่ดีไม่กูดีเถียงกลับอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ คือเราต้องรับฟังก่อน เราต้องยอมรับความจริงก่อนว่า แล้วที่มันไม่ดีคืออะไร เพราะอะไรนะครับ พอเรารับฟังความจริงเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร เราก็จะไปทบทวนดูว่า แล้วปัญหาตรงเนี้ยมันจะแก้ยังไงนะครับ ถ้ามันเกิดจากการที่เราทำหน้าที่แล้วเขาทำผิดแล้วเขาไม่พอใจเรา อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องผิดของเรา มันเป็นเรื่องทัศนคติ แต่สุดท้ายผมก็อยากจะบอกว่าก็ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับตำรวจยุคนี้ครับก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานแล้วกันนะครับ ก็ยืนหยัดอดทนสู้ต่อไปครับ ผมก็หวังว่าการที่เราทำงานเนี่ยตำรวจเนี่ยทำตามหน้าที่มันดีกับประชาชนอยู่แล้ว ครับเอาตรงๆก่อนที่จะไปจบที่ท่านสสโตโต้ ครับ เคยได้รับสายเคยได้รับสายจากใครบ้างไหมฮะจากการที่ออกมาพูดอะไรขนาดนี้แบบโทรมาแล้วแบบเฮ้ยเอ็งพูดขนาดนี้ได้ยังไงนู่นนี่มีไหม ก็ถ้าก่อนหน้านี้มีการห้ามตอนที่ผมก็เรียกร้องอะไรบางอย่าง โอเค ทั้งเรื่องทรงผมทั้งเรื่องอะไรคือ โอเค เราเห็นว่าคำสั่งบางอย่างมันไม่เป็นธรรมจริง โอเค ๆนะครับขัดรัฐธรรมนูญเองบ้างขัดเรื่องพรบตำรวจบ้างการใช้คำสั่งแบบไม่เป็นธรรม โอเค แต่ช่วงหลังตั้งแต่คลิปไวรัลแล้วกัน ครับ มีคนโทรมาครับโทรมาชื่นชม ว่าเป็นตัวแทนของตำรวจ ว่าเป็นความในใจของฉันผู้น้อย ซึ่งผมก็บอกเขาว่าก็โอเคครับมันเป็นราคาที่ผมต้องจ่ายอยู่แล้ว ซึ่งอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรครับผมรับสภาพ ผมถือว่าผมได้ทำหน้าที่ของผมแล้วครับผมครับ ท่านสสโตโต้จะฝากทิ้งท้ายอะไรหน่อยไหมกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วก็วันที่ 26 พฤศจิกายน ครับ คาดหวั ก็ งจะเกิดอะไรขึ้น ต้องยอมรับอย่างที่หลายท่านพูดนะครับว่าตำรวจเองเนี่ยเป็นด่านหน้าของกระบวนการยุติธรรม เป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมฉะนั้นมีอำนาจให้คุณให้โทษกับคนได้ ครับ ก็ไม่ใช่ทุกคนจะพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับ บางคนผิดก็ไม่ยอมรับผิดนี่เป็นเรื่องปกติ ถูก ฉะนั้นมันก็เลยเกิดเรื่องที่ว่าอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นผมก็เลยคิดว่าอยากจะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็อยากให้ถือโอกาสนี้เป็นช่วงที่วิกฤตก็จริง แต่ว่าเห็นโอกาสปลายอุโมงค์แล้วเห็นแสงสว่างแล้วว่า วันนี้ประชาชนจับตาพฤติกรรมการทำงานและ
ตรวจตาการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วไม่ใช่ตำรวจไปตรวจจับประชาชนอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยประชาชนเองก็ต้องตรวจจับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระทำการไม่ดี หรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่ดีด้วยฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องฝากพี่น้องเป็นตำรวจเช่นเดียวกันครับว่าต่อไปนี้ประชาชนก็จะช่วยกันดูท่านในการทำงาน แล้วก็คงจะต้องช่วยกันปรับปรุงกระบวนการของท่านให้มากขึ้นนะครับ อ่ะผมเองก็มีพรรคพวกเป็นตำรวจ ครับ นะครับเราก็พูดคุยเรื่องประเด็นเหล่านี้เหมือนกันเนาะท่านผู้การนะอันนี้พูดตรงไปตรงมา แล้วก็หลายเสียงออกมาก็อยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงแหละนะพูดอย่างนี้ดีกว่านะแค่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ มาก ขอบคุณทั้งสองท่าน ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับ